เอาเลยทำไมต้องเป็นเธอคนที่ไม่เคยรักฉันทำไมใจฉันฝันอยู่แค่เธอแต่ใจจะกี่ครั้งสุดท้ายก็ยังเป็นเธอคนที่ทำให้ฉันถึงยิ้มและมีน้ำตายิ่งพยายามเท่าไรยิ่งทำให้เธอรำคาญก็รู้ดีทั้งนั้นแต่ใจฉันทำอย่างไรก็คงมันรักไปแล้วใจฝันใจอย่างไรไว้แค่คิดจะตัดใจน้ำตามันก็ไหลออกมาทำไมไม่มีคนทักทายเลยอ่ะสวัสดีครับอ๋อฟังเพลงอยู่หรือเปล่าพี่เจี๊ยบเหรอสวัสดีทุกคนที่มีเรื่องมาเมาส์ต่อแล้วก็มาร้องเพลงให้ฟังนะครับเราไม่ได้ร้องเพลงให้ฟังกันสักพักหนึ่งแล้วทุกคนคิดถึงไหมฮะเห็นร้องเพลงอยู่ครับอ๋อคุยพี่เก่งเหรอพี่เก่งสวัสดีครับเมื่อวานไม่ได้ไปลาพี่เก่งเลยไปเข้าห้องน้ำคนเยอะมากแล้วก็แบบขี้เกียจเดินกลับมาแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคือมันเดินไปไม่ไหวคือคนข้างหน้าเป็นลมแรงเนาะเดินอยู่แล้วก็เป็นลมพับลงไปเลยนะฮะสวัสดีทุกคนเลยนะครับชุดนี้คุ้นๆไหมเสื้อตัวนี้ป้า look so handsome Bye so cute thank you thank you so much I love you ตาเอ๋น้องกุ๊กไก่สวัสดีนะครับวันนี้บอกเลยว่าเราไม่ได้มาเจอกันหลายวัน ก็เลยว่าอยู่เป็นเพื่อนกันนะนานๆนะใช่ค่ะพี่เก่งข้างหน้าพี่ป้าเลยแบบเดินอยู่กำลังไปเข้าห้องน้ำแล้วยังไงต่อไม่ใช่ไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเหมือนทางที่มันเดินจะไปอีกทางเนี่ยคือคนเยอะมากแล้วก็แบบคนแบบเป็นลมไปเลยนะคุณป้าเลยขายของเท่านั้นอย่างนั้นเลยก็คือหิ้วไหล่2 คนแล้วอะไรที่ปานไม่ช่วยอ่ะในส่วนของมือไม่ว่างถือกระเป๋าถือเลยนู่นนี่นั่นอยู่นะครับพี่ปายเล่าเรามีเรื่องติดค้างกันทุกคนเนาะมีประมาณ 2-3 คนที่อยู่ฟังในวันนั้นก็เลยวันนี้เดี๋ยวว่าจะแบบตามสัญญาว่าจะมาเล่าให้ฟังต่อแต่ว่ายังไม่เล่าตอนนี้อาจจะเป็นในส่วนของสัก3:30ละกันเนาะแบบช่วงแบบเปิดไลฟ์มาเราอาจจะต้องเป็นในส่วนของร้องเพลงให้คนแบบกระชุ่มกระชวยกันเนาะกระปี้กระเป๋ากันก่อนนิดนึงนะครับเมื่อกี้มีคนถามว่าพี่ปาเป็นยังไงไหนสิไม่ได้เป็นอะไรคือแบบว่าคือวันนี้คือแบบลงคอนเทนต์TikTok เพราะว่ารัก TikTok มากใน account ปลายนะครับเป็นแบบฟีลแบบเพลงแบบเศร้าๆแล้วก็เป็นแบบ MV ก็ไปอะไรอย่างนี้ทุกคนก็เลยคิดว่าแบบมันเป็นยังไงไหนเหล่าแต่ไม่ได้เป็นอะไรคือสบายดีมากๆครับทุกคนคือแบบอยากเล่นเฉยๆจริงหรือเปล่าจริงจะต้องเป็นอะไรในส่วนนี้เดี๋ยวขอช่วยแบบกดใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดหน้าจอด้วยนะฮะใช่เข้ามาแบบกดหน้าจอให้รัวๆเลยนะป้า so beautiful today yeah I know I think it's a beautiful every day every day you beautiful yep thank you for your sticker thank you แฟดกันเหรอครับใช่ครับจะเป็นอะไรพี่ปายเราสดใสตลอดเวลาถูกต้องใช่ไหมพี่เก่งใครที่เข้ามาใหม่นะครับฝากthank you so much for your gift กราค่ะ thank you ฝากไปดูคอนเทนต์ตึ๊ดตึงฝากไปดูด้วยนะเมื่อวานมาลงคลิปแต่แบบไม่ได้ไลฟ์เพราะเมื่อวานเป็นในส่วนของอะไรนะเกษตรแฟร์แล้วคือคนเยอะมากนะครับสวัสดีก็เมื่อกี้เรากำลังแบบซ้อมร้องที่แบบเปิดไลฟ์ขึ้นมาแล้วแบบเห็นเราร้องเพลงกันอยู่ก็คือเป็นแบบเพลงที่เราซ้อมกันอยู่ชื่อเพลงว่าทำไมต้องเป็นเธอซึ่งเป็น1เพลงที่เราแบบชอบมากแล้วมันเพิ่งมีคอร์ด
ก็เลยชวนพี่ป้านมาดีดกีตาร์ ร้องเพลง คนมีเป็นล้านเมื่อวานใช่ เอาเลยไหม เอาเลย สักหนึ่งบทเพลงแล้วกันเนาะ ว้าย ว้าวขอบคุณครับ sticker you're so cute เอาเลยเหรอ เอาเลยรออะไรอ่ะ 3 2 1ทำไมต้องเป็นเธอคนที่ไม่เคยรักฉัน ทำไมใจฉันยังฝันอยู่แค่เธอ แต่ใจจะกี่ครั้งสุดท้ายก็ยังเป็นเธอ คนที่เธอมีฉันทั้งยิ้มและมีน้ำตา ยิ่งพยายามเท่าไรยิ่งทำให้เธอรำคาญก็รู้ดีทั้งนั้นแต่ใจฉันทำอย่างไรก็คนมันรักไปแล้วจะให้ฝืนใจอย่างไรไว้แค่คิดจะตัดใจ น้ำตามันก็ไหลออกมา คนมีเป็นล้านทำไมใจฉันถึงต้องเลือกเธอ คนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญในตัวฉันเลย อยากจะตัดใจลบเธอออกไป แต่ก็ทำไม่เคยได้เลยเหมือนโดนคำสาปที่ต้องลงเอยให้รักได้แค่เธอ ร้องได้ไหมเอ่ย คนที่เขารักแต่ใจกลับไม่รัก คนที่ไม่รักไปรักเขาทำไม ยิ่งพยายามเท่าไรยิ่งจะมีเธอรำคาญก็รู้ดีทั้งนั้นใจฉันให้ทำอย่างไรคนรักไปแล้วจะให้ฝืนใจอย่างไรไว้แค่คิดจะตัดใจ น้ำตามันก็ไหลออกมา ว่าคนเป็นล้านทำไมใจฉันถึงต้องเลือกเธอ คนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญในตัวฉันเลยไปอยากจะตัดใจลบเธอออกไปแต่ก็ทำไม่เคยได้เลยเหมือนโดนคำสาปที่ต้องลงเอยคนมีเป็นล้านทำไมใจฉันถึงต้องเลือกเธอ คนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญในตัวฉันเลย อยากจะตัดใจลบเธอออกไปแต่ก็ทำไม่เคยได้เลยเหมือนโดนคำสาปที่ต้องลงเอยให้รักได้แค่เธอ ลองนี้ปะไม่เคยร้องลองครั้งแรกฟังแต่แกร้องอะไม่รู้ว่าร้องถูกหรือเปล่า ถูกต้องพอไหวอยู่ไหมครับทุกคน พี่เจี๊ยบขอบคุณนะครับ พี่เจี๊ยบขอบคุณ สติ ค ก รั เกอบ ร์สวยมาก เป็นอะไร เขาไหวไหมในส่วนนี้นะไปเมื่อวานไม่บอกกันเลยอ่ะ ไม่ได้บอกใครเลยครับ ไปแบบงง ใช่ เมื่อวานคือ เราอะกะ ไม่รู้จะบอก ไม่รู้จะต้องบอกอะไรหมายถึงว่าคนมันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงรถก็ติดคนก็เยอะเมื่อวานไปเกษตรแฟร์มา คือตอนแรกคือเมื่อวานเนี้ยเราไปถ่ายงานกันมาเนาะ ๆครับ แล้วก็แบบว่ากำลังจะถึงบ้านแหละถึงประมาณแบบ5 โมง 6 โมงเย็นประมาณเนี้ยกำลังจะถึงบ้านแล้ว แล้วก็อยู่
ยายพีเจก็แบบไลน์มาชวนว่าไปเกษตรแฟร์กันแบบถ้าว่างก็ตามมาอะไรอย่างนั้น เราก็เลยแบบดีแบบยังไม่ได้เข้าบ้านพอดีก็เลยแบบขับเลยไปเลย ก็ไม่ได้บอกใคร แล้วเมื่อวานคือไปเพื่อจะไปเจอยายพีเจใช่ไหม แต่แบบว่าเจอปุ๊บอยู่แป๊บเดียวแล้วก็แบบกลับแล้ว ไม่ได้แบบอยู่เล่นกันเลยหน่อยสุดๆเหมาะสม เหมาะสมกับใครฮะ เหมาะสมอะไรครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านปลายทวินนะครับ รัก TikTok มาก ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะ ใช่แล้วก็ฝากไปดูคอนเทนต์ล่าสุดที่เพิ่งลงไปด้วยนะฮะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงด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 ึงอ่ะมันช็อตฟิลอยู่ไหมทุกคน แบบกำลังเต้นแบบมาดีๆเลยแล้วแบบอหย่างวะ หมุนไม้หมุนมือ I was really looking forward to your live yesterday ใครกันนะ แล้วไม่ไปเดินกับน้อง ก็บอกน้องบอกว่า ก็พี่ป้านไปที่รถแล้ว เราก็แบบกลัวรอไง คือตอนนั้นน่ะมันไม่เอนจอยแล้วครับ แบบว่าคนเยอะมาก คือเกือบเป็นลมอะมันเป็นคือเราเดินมาก่อนหน้านั้นน่ะนานอยู่พอสมควร ประมาณ เกือบ ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงแล้วแบบคนมันเยอะแล้วก็จะได้เจอพีเจแล้วก็มาปวดท้องนะฮะ ก็คือว่านัดกันว่าแบบอยู่ตรงโซนนี้อะไรเงี้ย แล้วแบบพอจะเดินไปถึงโซนที่พี่เจบอกว่าพี่เจอยู่ คุณพระ กว่าจะฝ่าดงคนไปอ่ะคือแบบ เยอะมากแบบ มันเป็นโซนที่พ่อ นัก ค้า ศึกษา พ่อค้า พ่อ แฟบ ขาหล่อเพราะคนแบบเดินไม่ขยับเลยจะเป็นลม คือคนเดินไปแล้วก็ไม่เดินอ่ะ หยุดอยู่กับที่แล้วก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ในส่วนของผู้ชายนะครับ เราก็เลยตะโกนว่า เดินไหมอ่ะเดินหน่อยเร็วเนี่ย ชอบพ่อขาแซบ น่ารักจังเลยค่ะพี่ป้านตัดผมเหรอน่ารักครับ เยอะมากจริง ใช่ ใช่ แบบไอโซนเอ็มอ่ะ ที่นางนัดอ่ะ นั่นแหละ คือแบบโซนแบบนรกมากเลยอ่ะ ที่แบบโอ้โห เมื่อวานเจอพี่ที่งานเสร็จแฟร์แต่ไม่กล้าเข้าไปทักค่ะ ใช่มีคนทักเยอะมากเมื่อวานเดินแบบพี่ป้าฮะ เมื่อวานแบบกำลังแบบโซยอะไรขนมหวานอยู่สักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็แบบอุ้ยขอถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วตอนนั้นคืออากาศร้อนมากคือหน้าคือซกสุดๆซูเปอร์แฟนเอ็ม Hi Yeah, Em. It when you come our life, your name is so amazing. Really Yes, Why because of super fan. Sing la twilight, please. วันนี้ทุกคนอยากฟังร้องเพลงหรือว่าอยากฟังเมาครับ วันนี้หัวข้อบอกว่าวันนี้จะมาเมา เมาอะไรอะเมาเรื่องอะไร ทุกคนยังจำได้อยู่ไหมว่า เรื่องที่ติดไว้ที่จะเมาให้ทุกคนต่อเนี่ย คือเรื่องไหน เฮ้ยซูเปอร์แฟนกันหมดเลยอะซูเปอร์แฟน พี่เจี๊ยบก็เป็นซูเปอร์แฟนเหรอ พี่เก่งอะ พี่เก่งด้วยเหรอ3 เรื่องที่ติดไว้จำได้น้องนั้นบอกจำได้ เลิศเกิน because I want to watch TikTok first after that I will come back to watch your live thank you Em, when you send the thing, just make me know, okay? 1 เรื่องสาว อ๋อ ก็คือว่าวันนั้นน่ะคือไลฟ์คนเดียวใช่ไหม แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่า แบบตอนป.1 เนี่ย เอาเลยไหม เรื่องอะไรอะ
เนี่ยเขาฟัง อ่ะ ดีอยากฟัง เรามาเมาส์กันก่อนเลย เดี๋ยวเมาส์เสร็จแล้วค่อย เมาส์เสร็จแล้วเราค่อยไปร้องเพลงกันต่อเนาะเอาเลยเหรอมาคือวันนั้นน่ะคือทุกคนอ่ะอยู่คุยเป็นเพื่อนแล้วก็แบบว่าแบบเฮ้ยคุยเรื่องอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมีแฟนๆถามว่า แบบเล่าเรื่องชีวิตหน่อยแบบ ตอนเด็กเรียนที่ไหนกันใครดื้อกว่ากันพี่ปานพี่ปายใครแบบ เราก็เลยแบบโยงไปแบบว่า ตอนปหนึ่งอ่ะ อืม คือเราแบบเรียนเก่งมาก แต่พี่ป้าน ก็คือแบบว่า คุณเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังเลยเหรอ เมาส์คุณ เมาส์ใหญ่ นี้มันแบบซีเคร็ตมากอะนะแบบ ต้องขออนุญาตไหม ต้องขออนุญาตก่อนโอ้โหแล้วมาขนาดนี้ เล่าเถอะถ้าพูดขนาดเนี้ยถ้าบอกว่าไม่ให้เล่าได้ไหม ปหนึ่งถึงปห้า บอกไม่ให้เล่าได้ไหม คือแบบเราไม่ได้ นั่นคือ ไม่ได้ด้วย ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงปหนึ่งอ่ะ เราก็เรียนกับก็ปกติมันยังเด็กอยู่ใช่ไหม อืม แล้วพอขึ้นมาปหนึ่งอ่ะ เราก็คือแบบแยกกัน อืม แล้วเราก็เลยเล่าว่าแบบพี่ป้านอ่ะ เรียนแบบแย่มาก จนทำให้แบบเลื่อนชั้นขึ้นไปปสองอ่ะ ได้ไปอยู่ห้องแบบเด็กที่มีแบบ มีปัญหาทางสมองเป็นแบบออทิสติกอะไรอย่างงี้ อืม แล้วก็แบบเป็นในส่วนของพี่ชายเนี่ยโดนพี่ชายล้อแบบเขียว อยู่ห้องอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นน่ะ แบบว่า คือไม่ใช่ว่าแบบว่า ไม่รู้นะว่าตอนนั้นตัวเองหัวไม่ดีหรือว่ายังไง แต่แบบว่า เหมือนเราแบบว่ายังไม่รู้ว่าต้องมีการสอบเพื่อวัดคะแนนหรืออะไรคือเหมือนแบบว่ายังติดเล่นอยู่นะครับพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็เลยแบบว่า แม่ก็เลยส่งไปเรียนพิเศษ อืม ซึ่งก็แบบเราก็เลยแบบตั้งใจมากเลย อืม จนแบบว่า ขึ้นมาป .2 ใช่ไหมที่ว่าเป็นแบบว่า คือมันไม่ได้แบบว่าทุกคนที่จะเป็นออทิสติก คือมันแค่ประมาณ1-2 คนที่อยู่ในห้องนั้น แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่แบบว่า เรียนไม่ดี ไม่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กเกเรอะไรเงี้ยแต่เราอะเป็นเด็กดีหมดแต่แค่แบบว่าเรายังไม่รู้ ว่ามัน ว่า ต้อง จะต้องแบบสอบวัดคะแนนหรืออะไรเงี้ยก็เลยแบบ ก็เลยตั้งใจเรียน ขึ้นมาก็คือแบบได้ ก็คื ที่ อสอบได้ที่4ของห้อง ป .2 อะสอบได้ที่4ของห้องก็คือ เลื่อนขั้นป .3 คือห้องดีเลย แล้วเราก็เลยเล่าว่าพี่บ่ายก็คือแบบเรียนดีมาตลอด อืม เกรด4ป1ป2ป3มีป4ที่แบบว่า อ่ะ เริ่มยากแล้ว มีแบบเกรด 3.5 ลงมา1วิชา ก็ถือว่ายังโอเคอยู่เนาะ แล้วก็เรียนแบบเกรด4กับหมดอะไรเงี้ย แล้วแบบพอมาเป็นป5ได้มาอยู่ด้วยกัน อืม ชวนกันเล่นแล้วก็มีฝาแฝดอีกคู่หนึ่งที่ชื่อ1 กับ 2 ฝาแฝดชื่อ1-2แล้วก็คือมาเป็นแก๊งเดียวกันเป็นเพื่อนที่สนิทกันนะครับ แล้วก็มีชื่อแก๊งว่าจีมังกรแดงนะครับ หลังจากนั้นนั่นแหละผลการเรียนเป็นไง เรียกว่าอะไร หวบ ชิปหาย หวบอันนี้คือเราเป็นแบบเขาเรียกว่า recap แบบ recap เร็วๆนะครับสำหรับคนที่ฟังทำไมพวกพี่หน้าตาดีมากจง เพราะว่าพวกพี่เล่นซีรีส์วายครับ ฝากด้วยนะฮะ ไอ้นกคิเซสึฤดูกาลแห่งรักนะฮะ ไปดูกันได้ที่วิวนะครับผมสีเหลือง มีทั้งหมด8 EP นะครับ บิวสีเหลืองวะ เพราะพวกพี่เล่นซีรีส์นะครับ ฝากด้วย ณจุดนี้ด้วยนะฮะ ก็ฝากแบบติดตามผลงานเราในอนาคตด้วยนะครับ ครับผ ก็ ม พยายามแบบว่า ถ้าสมมติว่ามีผลงานก็จะแบบพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ใครเมะใครเคะจริงๆเราเป็นโพลเดียวกัน เพราะว่าเราแต่ละคนก็มีคู่ของใครของมันนะครับ เราเป็นนายเอกนะครับ แต่พี่ป้านอาจจะดูเป็นเหมือนลุคแบบพระเอกอยู่ไหมดูจากความเข้มของใบหน้า เค้กคู่ เคทั้งคู่แล้วทีนี้ก็เลยเล่ามาถึงในส่วนของแบบม.1 ม.2 ม.3 คือเล่าว่าจีมังกรตอนที่อยู่จีมังกรแดงเนี่ย คือจำได้ว่า1 กับ 2อ่ะคือเขาเป็นเพื่อนที่หล่อแบบ เป็นคู่แฝดที่หล่อสาวติดอ่ะ หลอกกว่าพวกเรา ใช่ พูดได้คำนี้คำเดียว แล้วฉันก็เล่าว่าฉันภูมิใจมากที่แบบ
ถึงเราจะแบบไม่ได้มีสาวแบบมาติดอะไรเงี้ย อืม แต่เราแบบภูมิใจที่เอากูอยู่แบบแก๊งเพื่อนที่เพื่อนแบบหล่อ หน้าตาดี มีแบบ เป็นเพื่อนสนิทกับเพื่อนหน้าตาดีอะไรอย่างนี้ ยังไงต่อ แล้วว่าเราพี่เก่งก็ถามว่า แล้วที่บ้านที่ปลายอ่ะ ไม่มีสาวเหรอ ไม่มีตอนนั้นหน้าตาคืออะไรไม่รู้ แล้วก็เลยเล่ามาแบบ มา แล้วแบบเริ่ม ทางหน้า แล้วเริ่มแบบมามีแบบมีสาวกรีดตอนไหนสาวแบบกรีดอะไรเงี้ยบอกว่า ตอนอยู่มัธยมเลยจ้าม.3 ขึ้นม.4 ทุกคน พี่ชื่ออะไรคะสวัสดีครับ ชื่อพี่ป้านและพี่ปลายนะครับ ครับผม สวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่รู้จักพวกเรานะครับ ก็คือเข้าขึ้นมแบบม.3 จะขึ้นไปม.4 อ่ะ ก็เลยแบบเริ่ม มันก็จะดูแบบเขาเรียกว่ามันก็จะดูแบบ หลงตัวเองไปนิดนึง ก็เอาแบบเริ่มแบบหน้าตาเริ่มโอเคขึ้น เริ่มโตอะไรอย่าง โต นี้ ขึ้น แล้วเราก็จะแบบงงว่า กูเริ่มหน้าตาดีตอนไหนวะอะไรเงี้ย กูเริ่มแบบดูดีตอนไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนแบบเวลาเราเดินในโรงเรียนเนี้ย คือ ตอนมัธยมอ่ะ คือสมัยเรามันก็จะเป็นแบบเรียนตอนช่วงแบบม.1 ม.2 มันก็จะเป็นเรียนแค่ในห้องแล้วอาจารย์ก็จะมาสอนใช่ไหม แต่พอเริ่มขึ้นแบบม.2 ม.3 ม.4 เงี้ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนจากที่เราอยู่ในห้องเดียวแล้วแบบมีอาจารย์เข้ามาสอนอ่ะ เราต้องเดินไปแบบ เขาเรียกว่าเดินเรียน ใช่ เพราะว่า เหมือน สมมติว่าวันหนึ่งมี7 วิชา เราต้องเปลี่ยนที่เรียนอ่ะ7 ที่ อืม ต้องเดินไปตึกโน้นตึกนี้ตึกนั้นอะไรเงี้ย ถูกต้อง ใช่พอการที่เราเดินไปตึกนั้นตึกนี้ตึกนั้นอ่ะมันมีรุ่นน้องแอบมอง เราเริ่มรู้สึกถึงแบบ รังสีบางอย่าง รังสีบางอย่างเหมือนแบบมีคนแบบแอบมองอะไรเงี้ย ความหล่อสุดสาว แล้วแบบคือตอนนั้นเราก็มีแก๊งเพื่อนเนาะแก๊งเพื่อนของเราก็ประมาณกี่คนวะรวมเราด้วยก็ประมาณ 6 คน 7 คนประมาณเนี้ย ยังไงต่อ แล้วโรงเรียนมันก็จะมีม.1 ถึงม.6 ใช่ไหม เราก็เดินไปเรียนแบบ เราก็เริ่มรู้สึกว่า มันก็มีคนมอง ก็รู้สึกว่า อะไรเงี้ย เอาง่ายๆแอคอะเริ่มแอค ใช่ไหม แล้วคือแบบแก๊งเพื่อนเราอะไม่มีใครแบบ คือม.3 ม.4 มันก็เป็นช่วงที่แบบ เด็กอยู่ยังแบบ คือ ไม่สนใจเรื่อง ชู้สาว อยากมีแฟนหรืออะไรยังไม่มีความรู้สึกนั้น 6-7 คนปั้นไปอะเราผมใช่ไหม ถ้าจะให้พูดอย่างนั้นมันก็จะเกินไปนะพี่เก่งนะ คือมันก็จะมีกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งอะที่แบบจะเกเรหน่อยอะอันนั้นอะเขาก็จะมีความสนใจในเรื่องของชู้สาวแบบอยากมีสาวอยากมีแฟนอะไรเงี้ย แต่ในกลุ่มเราอะคือเหมือนเด็กเนิ แก๊ง ร์ดอะ ดีอ่ะแก๊งแบบแก๊งแบบ เด็กน้อยอ่ะแบบวันๆเอาแต่เล่น เล่น ทำ เกม แบบเป่ายิงฉุบหรือว่า อืม พับรถเป่าหรือเตะบอลกันไม่แบบคิดถึงเรื่องสาวหรืออะไรอย่างนี้เลย ใช่ แล้วแบบเวลาแบบมีแบบสาวแอบมองเวลาแบบเดินก็คือจะเดินกันเป็นกลุ่มเนาะแล้วแบบพอมีสาวแอบมองใช่ปะเราก็เป็นคนที่แบบไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เราก็จะมีความเขิน แต่คนที่เขินกว่าคือเพื่อนๆคือมันเดินหนีไปเลยอะ คือแบบบางทีแบบ คือบางทีแบบ ขอโทษนะคะ พี่ป้านพี่ปายคือตอนแรกเราเดินมาเป็นกลุ่มๆก่อนพอแบบมีคนทัก โทษนะคะพี่ป้านที่เราก็หันไปครับอะไรอย่างเงี้ยพอดีแบบเป็นแฟนคลับพี่ป้านพี่ปายอะค่ะ ขอแบบถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอ๋อได้ครับแป๊บนึงนะหันมาคือแบบเพื่อนหายหมดแล้ว เหลือทิ้งไว้แค่กู2 คน เพื่อนหายหมดเลยอ่ะ ไม่คิดจะอยู่รอเลยอะ จริง แล้วพอแบบว่า เขิน จากที่แบบว่าเราอยู่กับแก๊งมันก็เขินอะใช่ปะพอแบบเพื่อนๆหนีหมดเลย ยิ่งเขินกว่าเดิมอีก อืม แล้วไงต่อ แล้วก็คือเท่าที่จำได้อะคือมันก็มีประมาณนี้เนาะแบบว่าขอถ่ายรูปวันวาเลนไทน์ก็จะแบบมีแบบเด็ก
แบบเอาดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ยแบบมาหัวใจมาให้อะไรอย่างเงี้ยพี่หมูเล็กสวัสดีครั สวั บ สดีครับ ไม่ได้ดอกกุหลาบอย่างเดียวนะ ไม่ได้ดอกไม้หัวใจอย่างเดียว ช็อกโกแลตอะไรตอนนั้นนะแบบกล่องแบบเซตใหญ่อะ เอามาให้อ่ะ เออจำได้อยู่มันเป็นช็อกโกแลตแบบตอนนั้นคือยี่ห้อแบบแพงมาก ใช่กล่องละ ที่มันอยู่ที่ 700-800 ฟิลอะแล้วคือแบบมสี่อะได้แบบช็อกโกแลตกล่องละ400-500อะ อืม จะบ้า คือแพงมากนะตอนนั้นอะ แบบไม่ตอนแรกก็คิดว่าแบบมันก็คงราคาประมาณนึงอะแล้วก็แบบไปเดินเจอที่ฟิลแบบแบบเดียวกับที่น้องเขาซื้อมาให้ ก็แบบแอบตกแบบก็ล อ๋ ง อ ทุนเหมือนกัน รู้แล้วว่าแบบตอนนั้นน่ะที่เราคือเหมือนเป็นที่จับจ้องของน้องๆตอนไหน น่าจะเป็นช่วงม .4 แล้วเหมือนเราไม่ได้ไปทัศนศึก ไม่ ษาปะ คือไม่ใช่คือเอาง่ายๆคือ เป็นเด็กเกเรก็ว่าไปได้ ใช้คำว่าเด็กเกเรนะเพราะว่า เหมือนแบบว่าการที่จะไปทัศนศึกษารอบหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าทัศนศึกษาแล้วเหมือนแบบแก๊งเราอ่ะไม่อยากไป อืม ก็เลย ก็เลยแบบ ท้ท ว่า อำนจ ท้าทายอำนาจคือแบบว่าไม่ได้ไปกับโรงเรียนรอบนั้น แต่มันจะมีอีกรอบหนึ่งที่เขาเหมือนแบบว่าทางโรงเรียนอ่ะเขาไม่ยอมมันจะมีกลุ่มที่แบบว่าไม่ยอมไปทัศนศึกษารอบเนี้ย อืม โดยการทำโทษให้เราอ่ะ ไปอีกรอบหนึ่งหลังจากที่จัดรอบนั้นอะประมาณ2 เดือนได้มั้งซึ่ง คือ มันเป็นทริปของ รุ่น ทัศ น้ น อง ศึกษาของ ม รุ่น ม น้อง สาม มสามหรือมสาม เราตอนนั้นเราอยู่ม คือต้องไปโดนทำโทษคือการไปเป็นพี่เลี้ยงน้อง .4 ใช่ก็จะมีแบบป้ายสตาฟ คอยแบบคุมดูแลน้องๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยรู้สึกว่า พอเรามาเป็นแบบสตาฟแบบคือแบบในชีวิตอะไม่เคยแบบอยากที่จะไปทำอะไรตรงนั้นอะ อืม เป็นแบบเป็นพี่เลี้ยงไปคอยคือเด็กกิจกรรมเนื้อออกมาแบบไม่ชอบทำกิจกรรม ซึ่งเราก็จะไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะแต่แค่รุ่นน้องอ่ะ ของมสามทุกคนอ่ะเขาจะแบบว่า จะต้องแบบเข้าค่ายตรงนู้นเข้าศูนย์นี้ ก็จะมีแบบน้องๆแบบคอยมาถามว่าแบบพี่คะแบบอย่างนี้ยังไงอะไรต้องทำยังไงคือเหมือนเราต้องเป็นแบบว่าพี่เลี้ยงเขาอะเราก็ต้องแนะนำให้ทุกอย่าง ซึ่งเราไม่ถนัดเลย แล้วดูแลน้องดีไหม ก็ ปกติตามหน้าที่ที่เราจะทำได้ ก็แบบไม่ได้แบบดูแลใครดีเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย แต่รู้ว่าแบบพอหลังจากที่กลับมาจากทริปนั้นน่ะ ก็แบบเริ่มมีแบบแฟนคลับอะไรอย่างงี้ แบบขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่แบบ อันนี้คือแบบงงมากเพราะว่า เหมือนตึกนั้นน่ะ มันเป็นตึกที่เป็นแบบ คือเราอ่ะเรียนโรงเรียนรัฐบาลเนาะแล้วก็แบบมันก็จะมีแบบเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่มันเป็นโรงเรียนรัฐบาลก็จริงก็จะมีแบบห้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องพิเศษ ห้องเด็กห้องพิเศษอะที่จะมีแบบติดแอร์คือตอนนั้นเราเรียนคือไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเลย อืม ก็จะเป็นอาคารเนี่ยเขาจะทำใหม่แล้วก็ติดแอร์ติดเลยซึ่งก่อนหน้านั้นเราเคยเข้าไปเรียนแล้ว แบบช่วงแบบตอนแบบม.ต้นอะไรเงี้ยแล้วก็คือได้ไปขึ้นอาคารนั้นนะช่วงตอนม.4อีกรอบหนึ่งครั้งแรกเป็นแบบการเรียนวิชา น่าจะเป็นการงานหรือว่าแบบวิชาดนตรีสักอย่างนี่แหละ พี่ซ่าขนาดขอเพลงจีบรุ่นพี่เลยนะ โอ้ยพี่มเล็ก ขนาดนั้นเลยนั่นแหละ พอเราคือเป็นการกลับไปตึกนั้นในรอบประมาณ1 ปี อืม เป็นการแบบรีโนเวทตึกใหม่ เป็นแบบห้องแอร์เป็นห้องกระจก แล้วก็จะไม่มีแบบคนแบบเดินในอาคารเงี้ยก็คือจะอยู่ในห้องกันหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเดินขึ้นไปใช่ปะ เดินขึ้นไปแบบพร้อมแบบเพื่อนๆ6-7 คนรวมเราด้วยอะไรเงี้ย อืม เราเดินบันไดขึ้นมาปุ๊บเจอห้องแรก เราก็แบบด้วยความที่มันเป็นตึกใหม่ เราก็เลยแบบสังเกตสั่งการว่าแบบเฮ้ยมันดีเนาะแบบเป็นห้องแอร์ทำไมสมัยเราแบบ ไม่มีอย่างนี้ ไม่มีอย่างนี้บ้างเลยอะทำไมแบบสมัยนี้มีห้องแอร์แบบนี่คือยังไงเราจะได้เรียนไหมห้องแอร์ก็ไม่ได้เรียนไงก็แบบมองไปมองมาแล้วก็แบบมองเข้าไปในห้องใช่ปะแล้วก็เหมือนแบบสังเกตเห็นเหมือนแบบน้องแบบน้องมอต้นแบบเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาก็เล่นกันอยู่ในห้องนะแล้วก็แบบมองออกมา แบบมองออกจากประตูที่เป็น
กระจกอะ อืม มองมาแล้วแบบเหมือนแบบ เราสังเกตจากหน้าเขาแบบแล้วเหมือนเขาแล้วก็แบบ บอกเพื่อน หัน ข้างห้อง หันด้วยหาแบบเหมือนแบบหันหลังไปสักพัก กู กรูกันเข้ามาตรงแบบตรงประตูแล้วแบบ ทั้งห้อง แล้วเพื่อนอ่ะ เพื่อนวิ่งแนบเลย วิ่งหนีกันหมดเลย เห็นภาพ เพื่อนวิ่งหนีหมดเลยอ่ะ แล้วแบบมึงไม่รอกูหน่อยเลยอ่ะในส่วนเนี้ยหายสงสัยแล้วดูซีรีส์มา2 เรื่องนั่งถามตัวเองว่าใช่แฟดไหมน่ารัก ใช่ครับ wait a moment เป็นแฟดกันนะครับ กูเป็นมาทั้งห้อง สมัยพี่ก็เป็นแบบนั้นภาพย้อนเลย แล้วป้านไปทำไงตอนสับ ตกใจก็วิ่งหนีเหมือนกัน แล้วก็แบบมีการแบบโอ๊ยตอนนั้นแบบเอาครีมเอาอะไรไปขายด้วย ขี้อะไรอ่ะ ครีมมหาดจำได้ไหมแบบเอามากรอกใส่แบบใส่ขวดโลชั่นแล้วเอาแบบเป็นแบบขวดเล็กๆอะใช้แบบความที่แบบอ่ะมีความป๊อปปูล่าหน่อยแบบมันมีแบบมีครีมมาขายอะไรอย่างเงี้ย น้องมาซื้อกันเต็มเลย รวย ขายครีมรวย หนีสิครับรออะไร มันก็เหมือนเราเคยทำของที่ระลึกให้น้องๆเลยป่ะที่เป็นเหมือนป้ายไม้จำได้ป่ะ มี เทียบ ซีรีส์ใหม่หรือยังไม่มีครับ I love you too ใช้ความป๊อปขายของโอ้ย แล้วมันเคยมีรอบหนึ่งอ่ะคือน้องรุ่นน้องแบบน่ารักมากแบบ คือเหมือนเป็นแบบว่าตัวท็อปของม.3อ่ะที่แบบว่าเพื่อนๆก็จะชอบแบบว่าเจอน้องคนนี้ก็จะชอบแซวแบบน่ารักมากแบบขาวหรืออะไรเงี้ยรอบหนึ่งตอนนั้นอะเดินเข้ามาหาฉันไม่รู้แกอยู่ด้วยหรือเปล่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกันอะแต่แบบตอนนั้นจำความรู้สึกนะเหมือนอยู่คนเดียวเหมือนโดนทิ้ง ใช่หรอ เขาเดินเข้ามาแล้วเขาแบบว่า แล้วไงต่อ เหมือนถามว่าแบบ ขอเบอร์หรืออะไรสักอย่างอะแล้วแบบด้วยความที่แบบตอนนั้นอะไม่ได้แบบว่า มีความคิดอะไรตรงนั้น แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกด้วยตอนนั้น แล้วก็แบบก็แบบอึ้งแล้วแบบโหน้องคนนี้แบบตัวท็อปของม.3อยู่นะอะไรเงี้ยสุดท้ายไงรู้ป่ะไม่ตอบอะไรเลย เดินหนี เพราะว่าไม่มี ความช็อกนะ ไม่มีใครรอเลยตอนนั้นพี่ปายก็ไม่อยู่ ถ้าทำไมทำแบบนั้นนะตัวท็อปของม.3อะ แล้วก็แบบว่าจำชื่อน้องไม่ได้ แต่แบบว่า พอขึ้นไปอีกเหมือนเราขึ้นไปม.5แล้วน้องก็แบบว่าขึ้นม.3ไปม.4ใช่ป่ะแต่ม.4ไม่ได้อยู่โรงเรียนเดิมแล้วไปเหมือนแบบไปเดินไปเดินผ่านที่ฟิวเจอร์รอบหนึ่งก็แบบใส่แบบชุดนักเรียนแบบแขนยาวมาเลยเดินกับพ่อแม่งานดีมาก ที่บ้านที่ปลายเป็นคนขี้อายใช่ไหมใช่ครับ แล้วด้วยความเป็นแบบเด็กเรียนไม่ใช่เด็กเรียนดิเด็กเนิร์ดอะเด็กเล่นเกมอะเด็กติดเกมอะไม่ได้สนใจเรื่องแบบสาวอะคือตอนนั้นไม่แบบรู้สึกว่าเขินอายถ้าแบบจะต้องมีแฟนมีอะไรเงี้ยก็คือแบบ ใช่คำว่างานดีมาก ทุกคนสามารถเข้าด้อมบ้านป้านปลายได้นะครับ ก็สามารถกดไปที่เมื่อกี้เลยนะครับเอาขึ้นมาอีกทีหนึ่งได้ไหมในป้านปลาย .official นะ แล้ว ฮะ ก็ พินสิ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ เราพิมพ์คอมเม นต์ นต์ account TikTok ไว้นะครับ ที่มาเข้าด้อมบ้านพวกเราได้นะครับ เข้าบ้านจิ้มลิงก์ไบโอนี่ แล้วก็พินคอมเมนต์ว่าแบบเราใช้คำว่างานดีมาก ก็ใช่ไงแล้วจะไปพินอะไรตรงนั้นล่ะ ฉันต้องง แล้ว ง เรา เธอนะ ถึงไหนละ เมื่อกี้มีคนถามว่าแล้วสรุปตอนสุดท้ายได้ครบไหม ไม่ได้ครบใครสักคนเลยอ่ะ เหมือนเรารู้สึกแค่ว่า เรามีแฟนคลับแค่นั้นเอง เราแบบ
ไม่ได้แบบจริงจังหรืออะไรยังไงก็คือแบบ แล้วก็มีประกวดดาวเดือน ปรากฏดาวเดือนไหนที่มอเหรอ มอมหาลัยแล้วไหม มีดาวเดือนด้วยเหรอ มีตอน มั ม ธยม สี่อ่ะใช่ เหรอไม่จำไม่ได้ แต่เหมือนไม่ได้เป็นหรืออะไรสักอย่างฉันก็จำไม่ได้อะในส่วนอ๋อแล้วก็มีอ่ะก็เรื่องเสาร์กรีดก็ประมาณนี้แบบว่าก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราแบบป๊อปปูล่ามีแบบ อืม มีแฟนคลับ ตอนช่วงแบบม .4 ม .5 อะไรเงี้ยมปลาย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ติดไว้ก็คือ มีน้องคนหนึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นน้องโดนัทหรือใช่ไหมบอกว่า เราจะไปโรงเรียนเนี่ย โดยที่ไม่นอนไม่ได้ เหมือนแบบตอนนั้นฉันไลฟ์ดึกมากวันนั้นไลฟ์3 ชั่วโมงไลฟ์ถึงแบบเกือบตี 1อะไลฟ์ตี 1กว่าแล้วก็แบบน้องบอกจะไปนอนนานแล้ว แล้วก็เลยบอกว่า ไม่ให้ไป อยู่คุยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกไม่ให้ไปบอกว่าน้องก็บอกว่า เราจะไปโรงเรียนโดยที่ไม่นอนไม่ได้นะ นี่ก็เลยบอกว่า เราสามารถไปโรงเรียนแบบที่ไม่นอนได้ เพราะว่าสมัยเราก็ทำอยู่ เรารู้เลยว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเราไปนอนที่โรงเรียนนะครับ คือสมัยม.ต้นน่ะ อืม พวกเรา2 คนน่ะ คือก็แบบพอขึ้นม.1 มาเนี่ยแหละ ก็กะจะแบบตั้งใจเรียนแหละ อยากเป็นเด็กที่เด็กดีของพ่อแม่เนาะแล้วก็แบบอยากตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ มีความคิดมีความแบบตั้งใจมีเป้าหมายว่า เอ้ย อยากตั้งใจเรียนนะ แต่แบบไม่รู้ดิ ดันมาเจอแบบ คือจะไปโทษสังคมโทษเพื่อนมันก็ทั้ง100%เลยมันก็ไม่ได้หรอก มันก็อยู่ที่นิสัยของเราสันดานของเราด้วยแหละ เนาะแต่เก่งมากเลยเรียนสายนี้ ก็คือมาถึงแบบ ก็มาเจอเพื่อนที่แบบ ก็เล่นแหละ แล้วเราก็เล่นตามเพื่อน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ใช้คำว่า แล้วเราก็เลยแบบ เป็นครั้งแรกที่เรารู้ว่าช่วงนั้นนะคือเกมออนไลน์อ่ะมันแบบมันบูมมาก ทุกคนแบบเล่นเกมออนไลน์แบบเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีความคิดว่าเราก็อยากลองนะแต่ก็แบบบางทีก็ไม่อยากลองแบบกลัวเสียการเรียนอะไรเงี้ย สรุปก็คือมีเพื่อนที่แบบเล่นเกมออนไลน์ แล้วก็มาชวนเราเล่น ทีนี้มึงแต่ที่แบบเป้าหมายแบบจะตั้งใจเรียนจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เกมสนุกมาก ทุกคนต้องอยากรู้ ทุกคนต้องอยากรู้ว่าเกมอะไร แล้วทุกคนถ้าแบบว่าพูดออกไปต้องรู้จักแน่นอน จริงเหรอ มันอาจจะไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ ก็ดังอยู่ในระดับหนึงนะ ถ้าเกมที่ทุกคนรู้จักแน่นอนอ่ะ ก็คือเป็นเกม Ragnarok เกมแบบออนไลน์แบบยุคแรกเลย เกมสนุกมากด้วย แต่ Ragnarok ก็คือพวกเราไม่ได้เล่น เราอะเล่นที่ติดอ่ะ ชื่อเกมว่า Land Online คือสนุกมากแบ มั บ นเป็นเกมนักเรียนญี่ปุ่นยกพวกตีกัน อืม จะมีแบบว่าสามโรงเรียนมั้งโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียน SG โรงเรียน MG แล้วก็โรงเรียน SP 3 โรงเรียน คือแบบเป็นเกมที่สนุกทุกคนรู้จักไหมเกม Land Online แล้วรู้จักเกม Ragnarok ไหม Ragnarok เนี่ยคือเป็นเกมที่ Ragnarok ต้องรู้จักทุกคน พี่ชายเล่น แล้วเราก็ดูเฉยๆ เพราะว่ามันเป็นเกมที่แค่จะเล่นอ่ะ ก็เสียตังค์แล้วนึกออกปะไม่ได้เล่นฟรี เพราะว่าเราต้องเหมือนแบบซื้อชั่วโมงเติมอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะเข้าไปเล่น คือเหมือนแค่เข้าเกมอ่ะคือต้องเสียตังค์ละ เราก็เลยแบบตอนนั้นก็คือเด็กอยู่ไม่มีตังค์ไง เราก็เลยแบบดูเขาเล่นอย่างเดียว แต่พอมาเป็นแลนด์ออนไลน์เนี่ย มันเข้าเล่นได้เลย มันไม่ต้องเสียตังค์ที่เพื่อที่จะเข้าเกม เล่นได้แบบฟรี แต่แค่ว่าถ้าคุณแบบอยากเกิด อยากเก่ง อยากมีอาวุธเทพ อยากมีชุดบวก10ใส่ในเกมเราต้องเติมอะไรอย่างนี้ท้าชิงเงินด้วย Hello ชอบน้องอิม ทำไม เกมจีบหนุ่มนับไหมนะ
เกมจีบหนุ่ม มีเกมจีบหนุ่มด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นเลยนะ มีขำแรงมากคุณนาเกมจีบ Hello please speak English just one I'm sad I'm sad because I don't understand what you're saying sorry we said about story when we young yeah when we were young yes and the joke story on the high school Yeah. on a what a happening ซินอะไร ชินชายแม่ติ๋งอ่ะแล้วเราก็มาต่อว่าทำไมถึงไม่ได้นอน ก็คือว่าที่บ้านอ่ะ ก็จะมีพี่ชายคนหนึ่งแบบพี่คนโตสุดนะครับ ที่จะห้ามพูดมาตลอด ตอนที่แบบช่วงแบบเกมออนไลน์มันดังๆอะพวกมึงนะจำไว้เลยนะ3 คนเนี่ย ห้ามเล่นเด็ดขาดเกมออนไลน์ เล่นแล้วแม่งติด แล้วทีเนี้ยแล้วแบบจะต้องเสียตังค์เติมเกมเติมอะไรเงี้ย ห้ามเล่น แต่ถามว่าทุกคนฟังไหม ไม่ฟัง ก็เล่นแล้วก็ติด พี่ชายคนลองก็คือแบบแหกกฎเล่นก็เหมือนแอบเล่นอ่ะ คือที่คอมที่บ้านอ่ะจะมีคอม3 เครื่องคือคอมเยอะมากที่บ้าน ติดเน็ตพร้อม ใช่ คือสมัยนั้นใครแบบมีอินเทอร์เน็ตคือแบบคือ ทันสมัย ปังมากไม่ต้องไปร้านเกม ก็คือเล่นตั้งแต่เที่ยงคืนยันเช้า ยันแบบอาบน้ำไปโรงเรียนอะแบบไม่นอน คือพอที่บ้านห้ามเนี่ย อืม ช่วงเวลาปกติเวลาเรากลับมาจากโรงเรียนถึงบ้านแบบ4-5 โมงเย็นอะไรเงี้ย มันก็เล่นไม่ได้ไง เพราะว่าทุกคนอยู่บ้าน ก็เลยต้องแอบเล่นตอนกลางคืน ตอนกลางคืนแบบ พอทุกคนหลับเที่ยงคืน แอบลงมาเล่น จนถึงตี 5แล้วถึงกับขึ้นไปอาบน้ำแล้วแต่งตัวไปโรงเรียน ใช่เน็ตหลุดฟิลหาย แล้วคือจะบอกว่ามันเหมือนวิญญาณอ่ะทุกคน แบบการที่เราแบบไม่ได้นอนเลยอ่ะ การที่เราไม่ได้นอนเลยแล้วแบบ คือนึกออกปะคือแบบตื่นตั้งแต่ตี 5ใช่ปะแล้วแบบ จนกว่าจะเรียนจบถึงตอนเย็นอ่ะแล้วก็ถึงตอนเย็นอ่ะ ก็คือแบบไม่มีเวลา ก็เลยแบบต้องลงแบบมาเล่นกันตอนกลางคืนอะไรเงี้ย แล้วตอนไปโรงเรียนก็เลยแบบไปหลับที่โรงเรียนตอนนั้นแบบเด็กเกเรมาก ก็เลยแบบเหมือนเวลาไปโรงเรียนก็เหมือนเป็นแบบวิญญาณนิดนึงอะไรเงี้ย ตอนปั้นปลายคาบสุดท้ายเลิกกี่โมง ค่าสุดท้ายอะครับ 3 โมง 3:30 จำได้ว่า3:10 ประมาณ เรียนรอดอเรียน ครับ ทุกคนใครเรียนรอดอบ้างครับ มีผู้ชายดูอยู่บ้างไหมเนี่ย โอ้โห ถ้าแบบว่า ถ้าพูดถึงรอดอนี่แบบก็เรื่องเล่าเยอะ ยังไง ก็แบบการแบบซื้อหยุดอะไรอย่างเงี้ย เราได้เหรอ โดดเหรอ มารอดอเลยอุ๊ยวันนี้เมาฉ่ำนะเนี่ย ซื้อหยุดไง จ่ายตังค์บอกว่าไม่ต้องเข้าแบบรอดอนะฮะ มีแบบว่าครูฝึกเช็คชื่อให้ คือเราเรียนเทอมหนึ่งมัน20 ครั้งปะแล้วหยุดสามารถหยุดได้แค่2 ครั้ง ใช้ไฟซื้อยืด แล้วแบบคิดหมดเลยนะ แบบ ตอนนั้นถ้ารู้สึกน่าจะ200 บาท หยุดต่อครั้งหนึ่ง ไม่ถึง120ไม่ใช่เหรอ จำได้ดิไม่ถึง120แบบเราคำนวณนะค่ารถไปกินข้าว เนี่ยถ้าต้องไปเหนื่อยทุกอย่างเลย แล้วต้อง120กับ120 บาทะ ที่ต้องเสีย จะยอมแลกไหม ยอม เพราะว่าแค่ค่าเดินทางไปเดินทางกลับ
ค่ากินกลางวันค่ากินตอนเย็นก็เกือบ100แล้วอะ อืม สมัยนั้นอะแล้วแบบเสียเพิ่มอีก20 บาท ก็เป็นเหมือนค่าแรง เราก็เลยแบบลดว่ะ แล้วสมัยเรียนรดอมันหยุดได้กี่รอบอะ หยุดได้แค่สอง สาม หรือสามรอบนี่แหละ แล้วก็คือเราก็คือแบบใช้สิทธิ์หยุดอะแบบ สรุปแล้วคือเป็นความลับของเรา เล่าหมดเลยในตอนนี้ ตอนนี้นะก็คือแบบว่าน้องๆแบบเข้ามีซื้อเยอะด้วยเหรอวะ เล่าไปแล้ว เล่าไปแล้วทำไงได้ล่ะ ซื้อหยุดนะ ซื้อหยุดเนี่ย ทุกคนแบบไปซื้อหยุดกันนะ ติดสินบนเจ้าพนักงานนะครับน้องๆเครื่องแล้วนะ พี่ what time is it in your crunchy ถ้าลาได้ 20 ครั้งลาได้2 ครั้งใช่ แล้วก็คือเราลาก็คือเต็มที่เลย2 ครั้ง แล้วก็ซื้อหยุดอีกประมาณ2 ครั้งเท่ากับหยุดไป4ไปเรียนทั้งหมด16คือปังไหม คือมากกว่านั้นมันไม่ได้แล้วเดี๋ยวแบบว่าโดน แล้วคือ ฝึกเล่นนะ คือยังไงรู้ไหมคือแบบทุกครั้งที่เราไปเรียนรอดอเนี่ย มันก็จะมีให้เซ็นนึกออกไหมว่าอ่ะสมมติว่าอันนี้จะเป็นชื่อเรา มันจะเป็นเหมือนแบบตาราง Excel อ่ะมันก็จะเป็นแบบวันที่นี้คือมันจะเป็นแบบเป็นแพลนมาเลยว่าเราจะต้องเรียนวันไหนจนจะจบคอร์สอะไรเงี้ยก็จะมีวันที่นี้แบบทุกวันนี้เราก็จะทุกครั้งที่เราไปเรียนรอดอมันก็จะเซ็นแบบช่องแรกคือของวันของอาทิตย์นี้ก็เป็นชื่อเราปุ๊บพออาทิตย์ถัดไปเราก็จะเซ็นข้างๆกันต่อกันเป็นชื่อเราแบบว่าเรามาอะไรเงี้ยเป็นแบบช่องเดียวของชื่อเรา แล้วพอการที่เราแบบมีสื่อหยุดใช่ปะ เราก็เลยแบบมันต้องมีคนเซ็นชื่อให้เรา แล้วแบบอาทิตย์ถัดไปที่เราจะต้องไปรอดอเราก็แบบคิดในใจเราว่าฉะนั้นน่ะไอสัปดาห์ก่อนหน้า ต้องมีคนเซ็นแทน มันจะต้องมีคนเซ็นแทนให้เราอะและลายมือมันจะได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบใบรายชื่อมาที่จะให้เซ็นแล้วอะก๊อปปี้ลายมือเหมือนมาก เหมือนเซ็นเองอะในส่วนนี้ ปี5ว่าที่แล้วดิเก่ง หมายถึงคนเซ็นใช่ไหมเก่งพี่หมูเล็ก ใช่ไง อย่างชอบจริง เมาฉ่ำนะเมาจะแบบจะ6 ชั่วโมง เขาทาบลายมือไหม ไม่ทาบนะ ไม่มีใครสนใจ แต่แค่แบบ ให้มันแบบคล้ายๆกันนะอาจจะไม่ต้องแบบเหมือนอะไรอย่างเงี้ย เรื่องรำต่อ เรื่องรำ เล่ามาอะไรอ่ะ ก็น้องเลยนะบอกว่าแบบพรุ่งนี้มีสอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็เลยแบบว่าขอให้สอบผ่านแล้วพอเหมือนมาอีกวันหนึ่งน้องบอกว่าน้องแบบสอบไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องลำเนี่ย นี่แบบทุกคนแบบรู้จักแบบปอบผีฟ้าไหม ปอบผีฟ้าแบบทุกวันแบบเวลาแบบละครหลังข่าว แบบละครหลังข่าวมาเรื่องปอบผีฟ้า แล้วแบบตอนนั้นเราเป็นอะไรไม่รู้แล้วแบบอินกับปอบผีฟ้าแล้วก็ลำเก่งมาก จนแบบว่ามีอาชีพลำนะครับ เวลาไปเจอญาติๆไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ก็จะแบบเอาไปลำปอบผีฟ้าหรือลูก เกิดไม่ทันครับ จะได้แบบ ได้ตังค์จากแบบว่าป้าอานะฮะ ช่วงนั้นคือป่ายลำสัมมาก ทุกคนอิจฉาทุกคนแบบ อยากลำได้บ้าง กูอยากลำเป็นนี่ก็ลำอย่างนี้เลยแบบจีบ คือพี่ปายรวยมากอะสมัยนั้นน่ะ ทีละ20 40อะไรเงี้ย
ลืมไปหมดแล้วทุกคนได้แค่เมื่อกี้แหละ พี่ let's be friend hi พี่นางลำโรงเรียนจนจบม.ปลาย เกินที่หมูเล็กเก่งเกินนะ พี่ป้านทำไมไม่หัดลำอ่ะมันเคยแต่เต้นอะไรนะ จ้านะฮะทิ้งจ้า อันนั้นเราก็ สาคร อันนั้นเราก็เต้นด้วยกัน ทุกคนเคยดูไหม You guys BL actors yeah we are BL actor the name of BL series is I know Kisesu Season of Love in Chimane in View Yellow App ตอนเรียนม.ปลายมีเรียนเต้นรำไหม มันเป็นหน้าตาศิลป์นะเป็นแบบเรียนพวกดนตรีไทยมากกว่า แต่ถ้าลำก็น่าจะเป็นผู้หญิงลำอ่ะแล้วตอนโตก็แบบไม่ชอบลำแล้ว ชอบแค่ตอนเด็ก ตอนเด็กชอบลำเปาะผีฟ้า แล้วก็ชอบเป็นเสืออังกอร์มากๆเลย นี่เราต่อมหาลัยเลยเหรอ เราแบบพักเบรกไหมในส่วนหล่อๆแบบเต้นลีลาดไม่มีนะร้องเพลงอังกอร์ไม่ไหวอ่ะ คือพี่ปายเขาเป็นอังกอร์ก่อนนะ ก็พูดอยู่เมื่อกี้ ทะเลาะกับเพื่อนคือข่วนกันนะ ใช่เป็นเสือ ทะเลาะกับเพื่อนคือข่วนอย่างเดียวนะครั ข่วนเพื่อน ในส่วนของแบบแขนแดงตัวแดง เป็นเสืออังกอร์ นึกถึงแล้วตลกตัวเองอ่ะ พี่บายเบิร์ก เราทะเลาะพี่เก่งเราทะเลาะกับเพื่อนอ่ะคนอื่นเขาจะแบบต่อยกันนะผู้ชายไป มีเสือของข่วน คืออะไร เป็นเสือไงตะปบไป ทุกคนรู้จักเสือตะปบไหมตะปบเล็บอะเอาอุ้งมือตะปบปึ้งเนี่ย Follow the life key act เธอเป็นคนสำคัญวันนี้เราจะร้องเพลงกันไหมที่บ้าน ใช่ไหม นอกจากเปาะผีฟ้าแล้วยังเป็นเสืออังกอร์ด้วย ใช่ ตอนจบมีเข้าค่าย ตอนจบมีเข้าค่ายนะครับ จบอันไหนอ่ะ รู้สึกว่าจำได้ว่ามีแค่แบบเข้าค่ายลูกเสือ ก็ ก็ที่เราไม่ได้ไปนั้นนะปะ เรียนจบก็นี่ไงประถมนิเทศอะ ปัดฉิม ประชิมหรือประถมนะ ประถมนะมันเริ่มเรียน อ๋อเหรอ ลืม มปลาย ใช่ไหมทุกคนมันเรียกว่าปัดฉิมนิเทศใช่ไหมแบบ เรียนจบอ่ะ ประชิมนิเทศ ที่ระยอง ขนาดนี้ละเป็นนางเสือด้วยปะคะ ใช่ เสมือนท้องฟ้ามีผลิตแปรปรวนทั้งนั้นฟี่ฉันได้ดูการถ่ายทอดสดของคุณแล้วรู้สึกดีใจมาก แต่ก่อนหน้านี้ฉันรู้สึกเศร้า Thank you that make you happy for now ใช่ครับปัดฉิมนิเทศ ตอนค่อยๆรอดอเขาให้อาบน้ำไหมอยากรู้เรื่องอาบน้ำไปอีก ในส่วนนี้ so cute to you อุ้ยใครส่งสติกเกอร์ให้อ่ะ thank you so much thank you for your sticker อาบสิ แต่แค่รู้สึกว่าโหถ้าเรื่องรอดอคือแบบมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเลยอะพี่ปาไม่อาบน้ำ เขาให้อาบแค่ เหมือนให้เวลาแค่30 วิป่ะ แล้วก็แบบว่าแย่งกันอาบ ถ้าจำไม่ได้ว่าแบบตอนที่อาบน้ำตอนนั้นนะคือเราแต่งชุดกับอะไรกันยังไงวะกางเกงในตัวเดียวเนี่ยหรอ นุ่งผ้ามั้ง อ๋อนุ่งผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้า ทุกคนคุณลุงมากนุ่งผ้า นุ่งผ้าขาวม้านุ่งผ้าขาวม้าอาบน้ำอ่ะในส่วน
เราพูดถึงเข้าค่ายแบบเขาชนไก่อ่ะใช่ป่ะไปเข้าค่ายเขาชนไก่อ่ะคือมันวันแรกอ่ะเขาให้ต่อคิวแบบกินข้าว ต่อคิวกินข้าวแบบเป็นแบบแจกถาดหลุมแล้วก็แบบว่าแล้วก็แบบแจกข้าวแจกอะไรเงี้ยก็ตักข้าวกินก็กินกันมื้อแรกก็ถามว่าอร่อยมันก็ไม่ได้อร่อยแต่ก็กินได้จนแบบว่า จนมาอีกมื้อนึงอ่ะเขาบอกว่า เนี่ยเรามีแบบว่าร้านค้าแบบอยู่ข้างบนนะใครที่แบบว่าถ้าอยากไปกินร้านค้าไปกินได้หรืออะไรเงี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่า เป็นพวกชาวบ้านที่เป็นแบบแม่ค้าก็แบบมาหารายได้เสริมมาแหละแต่แบบ ก็คืออร่อยกว่า ที่เรากินแบบถาดๆมันต้องอร่อยกว่าอยู่แล้วมันเสียตังค์อะเนาะก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไปกินได้มื้อนึงแล้วแต่ถ้าเรากินข้าวถาดมันก็ได้ประหยัดตังค์ไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหมก็สลับกันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้แบบว่ามีประสบการณ์ใช่ไหนๆก็แบบมาเข้าค่ายเราจะแบบซื้อความสบายเดี๋ยวมันก็ไม่ได้ไงจนอะไรจนผ่านไปคืนแรกนะครับแล้วก็ตื่นเช้ามาประมาณ 5:30 ลืมเล่าไปก่อนหน้านั้นนะก่อนเวลาเรากินข้าวเสร็จอะถาดหลุมอะมันจะต้องเอาไปล้างภาชนะซึ่งมันจะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นถังน้ำประมาณ3หลุมแรกคือเป็นแบบว่าล้างแฟบแล้วก็หลุมที่2จะเป็นแบบน้ำเปล่าแล้วหลุมที่3เป็นน้ำเปล่าก็คือล้าง2น้ำเป็นน้ำเปล่าแล้วก็แบบเอาไปตากอะไรเงี้ยเอาไปแล้วพอแบบเช้าวันนั้นอะตอนประมาณ 5:00 ล้างแฟบล้างน้ำยาครับพี่เก่งล้างน้ำยาเช้าวันนั้นใช่ไหมตื่นไปเข้าห้องน้ำประมาณ 5:00 5:30 แล้วเราก็แบบว่าทางผ่านเดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะคือมันเป็นไอหลุมที่ล้างจานที่เราเคยล้างเมื่อวันก่อนซึ่งเราก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เห็นสุนัขลงไปแช่ในหมาลงไปแช่ในอ่างที่แบบใช้ล้างจานเป็นฟิลแบบฟิลแบบจากุชชี่อย่างงี้ป่ะจากุชชี่แบบหมาไปแช่อะไรอย่างเงี้ยแบบมันร้อนของน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วลงไปอาบน้ำเล่นไปแช่เล่นแล้วหลังจากวันนั้นน่ะไม่กินของที่เขาแบบมีให้อีกเลยขึ้นไปกินแบบก๋วยเตี๋ยวทุกมื้อนะครับแล้วแบบเราก็มองมาแบบคนอื่นก็เห็นแบบต่อแถวกินกันล้างจานอร่อยแล้วเรารู้สึกว่าคือตอนนั้นน่ะเราไม่ได้อยู่แบบหมู่เดียวกันไม่ได้มันเรียกว่าอะไรกองไม่ได้อยู่หมู่ไม่ได้อยู่กองเดียวกันกับที่ป้านคืออยู่กันแบบคนละหมวดคนละกองเลยเราก็เลยแบบมีเพื่อนอีกที่หนึ่งแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคือวายไม่รู้เลยว่ามันมีอาหารขายไม่รู้เลยว่าคือคิดว่าเรามาเข้าค่ายเนาะมาเข้าค่ายเป็นรดอฝึกความอดทนอะไรเงี้ยก็คิดว่าเราก็จะต้องผ่านไปให้ได้ด้วยกันแบบก็ต้องกินข้าวที่เขามีให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบไม่มีความรู้เลยว่ามันมีขายอะไรเงี้ยแล้วจริงๆก็คือแบบตอนนั้นเราน่าจะพกโทรศัพท์กันเลยพกใช่คือแล้วเนี้ยไปกินข้าวหลายมือมากไม่คิดจะแบบบอกน้องไม่โทรมาบอกเลยแบบแบบอัปเดตกันนึกออกปะเขาเป็นพี่น้องกันโทรมาแบบไปมึงเป็นยังไงบ้างแบบอยู่ตรงนู้นอะไรเงี้ยอะไรมึงแบบทุกคนไปกินกับเพื่อนแบบไปร้านก๋วยเตี๋ยวแบบเตี๋ยวตกก๋วยเตี๋ยวตกแบบอร่อยแซ่บๆแล้วก็ปล่อยให้ไปกินแบบว่าแล้วคือหลุมแล้วคือเราหมาอาบน้ำแล้วคือเรามารู้ตอนไหนหรือเพราะว่ามันมีแบบนี้ด้วยแบบเราสามารถแบบไปซื้อกินได้โดยที่เราไม่ต้องกินแบบอาหารแบบหุงเองประกอบเองอะไรเงี้ยอาหารที่แบบทางรอดอเขาจัดให้อะไรเงี้ยคือมารู้ตอนที่แบบกลับบ้านคือแบบเขาทุกคนแบบเข้าค่ายแบบจบเสร็จปุ๊บขึ้นรถกลับมาถึงกรุงเทพก็จะได้แบบเจอหน้าพี่ป้านแบบครั้งแรกที่แบบคือตอนที่ไปเข้าค่ายคือไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
อืม ก็คือมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือแบบถึงโรงเรียนแล้วกลับมาถึงโรงเรียนแล้วก็แบบที่บ้านมารับที่โรงเรียนอีกทีหนึ่งนี่ก็เลยแบบเมาส์มอยแบบ เป็นยังไงบ้างมีเรื่องราวแล้วแบบพอเรารู้ว่า มีอาหารให้ซื้อกินด้วยเหรอ พี่จะบอกกูบ้างไหม พี่ไปครบตามหลักสูตรการไม่ครบนะครับ แบบนี้ ทำไมใช้โทรศัพท์ได้อะตอนพี่ไม่ให้ใช้เลยถึงจนได้ยึดตั้งแต่ลงรถเลย ซ่อน ในส่วนของซ่อนครับ เขาตรวจแหละ แต่ด้วยความที่แบบกระเป๋ารอดอถ้าทุกคนเคยเรียนรอดอมันจะมีกระเป๋าแบบสนามกระเป๋าเป้ที่แบบ มันจะมีช่องนู้นช่องนี้เป็นแบบกระเป๋าอะกระเป๋าแบบสีเขียวขี้ม้า อืม อ่ะมันก็จะมีแบบเปิดช่องนั้นช่องนี้ คือแบบซ่อนกันแบบ คือตอนที่เขาตรวจอ่ะก็กลัวเหมือนกัน แต่ด้วยความที่แบบมันจะไม่มีโทรศัพท์ใช้มันไม่ได้ ก็ซ่อนแบบยัดเข้าไปในถุงเท้าอีกทีนึงแล้วก็แบบเข้าไปในซอกเนี่ยสรุปก็คือเขาก็ตรวจไม่เจอไงแสบมาก จะได้ดูซีรีส์อีกเมื่อไหร่คะรักทั้งคู่เลย จะได้ดูซีรีส์เมื่อไหร่นั่นสิจะได้ดูซีรีส์เมื่อไหร่ Hi how are you I come from Indonesia Hi โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เราเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ถึง ประมาณ3:20เราร้องเพลงกันหรือเราจะไปมหาลัยทุกคนอยากเมาหรืออยากฟังเพลง อัปปาคาบา You are very cute thank you นี่เราจะอยู่ถึงกี่โมง5 ทุ่มเหรอ สัก5 ทุ่มแล้วกันแบบไม่ได้มาแบบนาน เราแบบอะไรแบบยาวๆดูบ้างนะครับเริ่มรู้และเข้าใจ มันไม่ได้แต่งรูปเลยหรอไปเลย น้องน้อยไปไหนจะลงพรุ่งนี้เหรอ ใช่ปะว่าเรารีบไปปะ ไม่มี เราเก็บไว้ติดตามตอนต่อไปบ้างไหมเนาะเดี๋ยวมันจะไม่มีเรื่องให้เมานะเราแบบเล่าจนหมดเลยอะถ้าร้องเพลงเด็กไม่เมาละมังร้องเพลงและเด็กติดลม Are you guys in a relationship? No. We are Yeah in a seven. relationship but we are a twin brothers อุ้ยน้องตอนอ ตอนอหรือพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนดีนะ ไม่ต้องไป แล้วคืนนี้ ไม่ต้องนอนด้วยไปนอนที่โรงเรียนเอาในส่วนหยอกเล่น Are you guys อ่านซ้ำ You two are so cute thank you เลิศ EP ต่อไปขึ้นมาอะไรตอนพวกพี่ตรวจซ่อนทุกมุมไว้ในใต้รองเท้ายังหาเจอช่างสวยงามจริง ขอเล่าอีกเรื่องหนึ่งได้ปะ เรื่องอะไรกัน คือ เรื่องแบบสอบแก้ของอาจารย์อภิญญาใช่อภิญญา จำไม่ได้ ตอนช่วงมปลายอ่ะเป็นเรื่องที่แบบ เราตลกมากเลยอ่ะ คือเรารู้สึกว่า วิชานั้นอ่ะ อาจารย์อ่ะเขาเป็นอาจารย์ที่แบบ วิทานยา say hi ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยวัยรุ่นแล้วเป็ ทาน นยา say hi Hi ท่านย่าสลับไม่ได้สอบไม่ได้สลับตัว แต่คือมันเป็นวิชาภาษาอังกฤษ แล้วอาจารย์อ่ะชื่อ ไม่พูดชื่อแล้วกันเนาะคือเป็นอาจารย์ท่าน พูดไปแล้ว ห เมื่ นึ่ อง กี้ อาจจะจำผิดอาจจะไม่ใช่ ก็คือ อาจารย์เขาจะเป็นแบบไม่ค่อยทันยุคอะแบบอายุประมาณ น่าจะประมาณ แบบใกล้จะเกษียณแล้วอะแบบ60อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอะเป็นคนที่แบบสอนภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่องปะ มั้ง ด้วย แล้วเขาแบบเราจะช้าๆ แก่นะ เราก็แบบไม่พูดไง เราแบบไม่อยากพูด How you I'm good what about you long นั่นแหละ time no see แล้วเขาเหมือนแบบ
เขาสอนไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็เป็นอาจารย์ที่แบบช้าๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่กลับมาตั้งใจเรียนมากๆนะแล้วคิดว่าแบบ คือต้องแบบผ่านแน่นอน แล้วรอบนั้นนะเป็นการสอบกลางภาคแล้วแบบโอ้ยเขาสอบคือยากมากคือแบบไม่รู้ว่า ฟาติมา อ่านหนังสือแล้วแบบมันไม่เข้าหัวหรือว่ามันยากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบทำได้ประมาณแบบ30-30% 20-30%อะจาก100%อะเรารู้สึกว่าทำได้แบบแค่นั้นอะถ้าทางที่แบบเป็นเทอมที่ตั้งใจเรียนกับวิชาภาษาอังกฤษอันนั้นมากแบบอยากลองแบบอยากมีเป้าหมายอยากดูดิว่าถ้าเราตั้งใจเรียนจริงๆอะผลการเรียนมันจะดีขึ้นจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยสรุปผลสอบออกมาสอบกลางภาคสอบมิดเทอมตก พี่เจี๊ยบบอกว่าไปแล้ว ฝันดีนะคะพี่เจี๊ยบ ชื่อเจี๊ยบไปแล้วเหรอ บ๊ายบายนะครับ สอบไม่ผ่านมิดเทอมแล้วเพื่อนทุกคนก็แทบจะไม่ผ่านกันหมด แล้วแบบทำไงดีวะเนี่ย ต้องมาสอบแก้อีก แล้วสอบแกต้องทำไงบ้าง อาจารย์ก็เลยมาแจ้งนะครับสำหรับคนที่สอบไม่ผ่านมิดเทอมจะต้องรวมกลุ่มกัน7 คน8 คนอะไรนั่นแหละก็กลุ่มเราพอดีอ่ะก็ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่เรียนอยู่เนี่ย อยู่ด้วยกันก็พากันตกเลยเงี้ยให้ไปทำแบบรายงาน เราอยู่ห้องเดียวกันปะ อยู่ห้องเดียวกัน ห้องเดียวกันครับ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 อยู่ห้องเดียวกันหมดเลย ให้ไปทำรูปเล่มรายงาน แต่จำไม่ได้แล้วว่าให้ทำเรื่องอะไรอะไรเงี้ย แล้วตอนแรกก็แบบคือการทำรายงานมันก็เหมือนแบบว่า เราก็ไปหาข้อมูลมาใช่ไหมแล้วเราก็จะมีแบบคำนำสารบัญแล้วก็แบบมีแบบความแบบข้อมูลข้างในเล่มว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรมีสรุปมีอะไรอย่างนี้เราก็แบบสมัยนั้นก็มี Google เนาะก็แบบเจอ Google เรื่องนี้ก็แบบก๊อปมาวางแบบใน Word ทำเป็นอย่างดีแล้วก็แบบทำเป็นรูปเล่มแต่สิ่งที่แบบมึงทำไมไม่ให้ทำแค่รายงานให้ทำอะไรอีกรู้ไหมทำเล่มรายงานใช่ไหมแล้วทำ powerpoint ให้ทำ powerpoint ด้วยทำ powerpoint แล้วแบบใส่แผ่นซีดีส่งซึ่งตอนนั้นน่ะเราทำ powerpoint ไม่เป็นไงรู้สึกแบบขี้เกียจมากคือแบบต้องทำ powerpoint ด้วยแล้วก็เลยแบบมีความคิดขึ้นมาแบบมึงเพื่อนแบบมึงว่าแบบเขาทำไอ้ powerpoint เนี่ยใส่แผ่นซีดีปิ้นใส่แผ่นซีดีไปเนี่ย คิดว่าเขาจะเปิดดูหรอวะเขาเปิดเป็นหรอวะอาจารย์พิญญาอาจารย์เนี่ย โอ้ชื่อ ครูแกไหวหรือเปล่าแบบมึงเขาเปิดเป็นหรอวะแบบปรึกษากันอะแบบไม่ทันแล้วในส่วนของชื่อก็เลยแบบมีการแบบดิสคัสกันมีการแบบปรึกษากันแล้วก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียมาว่าแบบมึงเขาเปิดดูไม่เป็นหรอกเขาเปิดไม่เป็นแบบโอ้โหอายุขนาดนี้แล้วเขาแบบคือแค่เล่มรายงานเขาก็จบแล้วอะไรเงี้ยเขาไม่มาเปิดดูหรอกแล้วเห็นแผ่นจบอะไรเงี้ยแบบพิมพ์เหมือนว่าได้ฟีลลิ่งว่าขนาดสอนไม่รอดเลยจะตรวจไงก่อน เราก็เลยมีความคิดว่าแบบมึงส่งซีดีเปล่า มึงเชื่อกู แล้วซีดีสมัยนั้นน่ะก็มันจะเป็นแบบเปล่าๆใช่ไหมแล้วก็แบบมีแบบให้เราแบบใช้ปากกาเขียนแผ่นซีดีเขียนแบบชื่อกลุ่มแล้วก็ชื่อรายงานแล้วก็จะมีแบบซองใส่แผ่นซีดีทีนึงแล้วมันจะมีแบบเหมือนแบบเป็นแบบกระดาษให้เสียบไอ้ตรงซองก็เขียนชื่อเขียนวิชาเขียนรายชื่อกลุ่มที่เราอยู่ด้วยแต่ตัวแผ่นให้เขียนแค่ชื่อแบบชื่อวิชาแล้วก็ชื่อแบบเรื่องรายงานที่เราทำเราก็เลยเอาแผ่นเปล่านั่นแหละคือที่บ้านเรามีแผ่นเปล่าอยู่แล้วแบบเป็นแบบที่บ้านมีเครื่องไลฟ์ซีดีใช่ไลฟ์ซีดี
แบบไลฟ์หนังไลฟ์อะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบใช้แผ่นเปล่านั่นแหละ เขียนชื่อโครงงาน เขียนวิชา สมาชิกในกลุ่ม สมาชิกก็ใส่ซองไปอย่างดี แล้วก็ส่งพร้อมรูปเล่มรายงานปริ้นไป ก็แอบกลัวเฮ้ยเขาจะรู้ปะวะแบบลุ้นน่ะจนเรื่องมันก็เงียบไปเลยอ่ะเขาก็ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรนะ จนแบบถึงสอบปลายภาคสอบไฟนอลก็สอบเสร็จจนแบบผลแบบคะแนนออกมามึงเกรด3.5 ทุกคนส่งซีดีเปล่า ได้เกรด3.5 จำได้เลย คือแบบปังมาก สรุปก็คือไม่ตรวจไม่เช็ค แสดงว่าแผ่นซีดีทำไปสวยงาม โดย ในส่วนของรูป ข้อมูลนั้นว่างเปล่า รูปเล่มดี ในส่วนของรูปเล่มดีแล้วก็แบบ เด็กๆไม่ควรทำตามนะคะ นี่คือแบบเล่าเป็นแบบประสบการณ์เป็นแบบความขำมากกว่าที่แบบเราเคยผ่านมาเราจริงๆเราถ้าเราเรื่องที่มันไม่ดีเราก็ควรบอกนะว่า เรื่องไหนที่ไม่ดีอ่ะ ก็ไม่ควรจะทำตามนะจำแต่เรื่องที่ดีๆนะครับ เรื่องที่ไม่ดีอย่าไปจำนะ อย่าลองเลยนะเดี๋ยวไม่ผ่านขึ้นมาที อ่ะ ยุ่งอีก ถ้าลองมาปุ๊บแล้วแบบพอดีแบบอาจจะอาจารย์อายุเยอะก็ตามแต่แหละ แต่แบบกูแบบกูอัปเดตกูเป็นแบบวัยรุ่นGen Zนะอะไรเงี้ยเปิดมาปุ๊บไม่มีข้อมูลอะไรเลยมึงแบบย้อมแมวอะไรเงี้ยโดนเลยนะภาษาอะไรอ่ะ wedding bouquet amati what your language you type I hope I can understand Thai Yeah you have to learn Thai เด็กดื้อทุกคนว่าแบบ ขายใช่ไหมแสบแสบไหมสนุกดีอ่ะชอบบราซิลช่วยพูด Ti amo เจโม Love you very much Hola Brasil มีแสบกว่านี้อีกไหม มีแบบโอ้โหเรื่องราวผ่านมาอายุขนาดนี้แล้ว เรื่องแสบๆเยอะ Thai is very hard yeah I think the hard the most คนละเรื่องสิครับ ซื้อรับคนละเรื่องซื้อรับ คืออะไร ครับพี่เก่งคนละเรื่องซื้อรับพี่ป้านแสบอะไรพี่ปายแสบอะไรป้านเคยแสบอะไรพี่บ้านเคยแสบตอนอนุบาล3ครับ ในส่วนของวิ่งเล่น แล้วลื่นล้มชนกระถางต้นไม้ แตกกระถางต้นไม้แตกไม่เป็นไรนะครับ แต่ในส่วนที่เป็นไรก็คือหูฉีก อันนี้คือต้องตกใจในส่วนของกระถางแตกหรือว่าหูฉีกก่อนดิ ทั้งสองอย่าง หู หูฉีก หูฉีกต้องไปโรงพยาบาลนะตอนนั้นก็คือ ถ้าตอนอนุบาลเขาต้องมีนอนกลางวันกันใช่ไหม แบบกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วช่วงบ่ายก็ต้องไปนอนนอนกลางวัน ในส่วนของกินข้าวเสร็จไม่ได้นอนกับเพื่อนๆครับ เพราะว่าต้องไปโรงพยาบาลเย็บหู2 เข็ม คือตอนนั้นเหมือนแบบตอนนั้นปายนอนกลางวันอยู่แล้วอาจารย์ก็รู้ไงคุณครูก็รู้ว่าอีกคนนี้มันมีฝาแฝดแล้วการที่แบบไปซนวิ่งเล่นจนทำให้กระถางแบบเข้าของโรงเรียนเขาเสียหายอีกเนี่ยแล้วก็หูก็ฉีกมันเนี่ยต้องแบบไปแจ้งให้น้องมันรับรู้นี่ก็อาจารย์ก็พาเดินมาเลยคุณครูก็พาเดินมาแบบมาปลุกนี่ดูนะพี่ชายเธอเนี่ยมาแจ้งให้รับทราบ
เขาแบบไปแบบวิ่งไปชนกระถาง แล้วก็แบบเอามือป้องมาอย่างเงี้ยเอามือป้องหูมาอย่างเงี้ย แล้วคือเลือดอะ เลือดคืออาบคือโชค ไม่แล้วโดนแบบว่า ไปยืนแบบว่าบนแบบว่าเก้าอี้แบบหน้าห้องอะใหญ่ๆอะที่มันเป็นแบบที่นั่งแบบยาวๆแล้วก็คือยืนข้างบนแล้วก็แบบนี่แบบสั่งสอนให้แบบว่า นักเรียนคนอื่นอะแบบเนี่ยแบบซนนะแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แบบโอ้ย แจ้ง นอ ให้ นนอนก็ไม่ได้นอนกลางวันนะโดนแบบประจานเพื่อนๆเนี่ยนะว่าแบบซนไปวิ่งชนกระถางต้นไม้แตก แจ้งให้รับทราบด้วยพาไปหาหมอก่อนไหมครู ตอนนั้นเหมือนน่าจะแบบน่าจะกำลังโทรตามผู้ปกครองใช่ปะ อืม โทรตามแบบป้าให้มาแบบมารับตัว แต่จริงๆก็ควรแบบพาไปแบบห้องปฐมพยาบาลปะไม่ใช่ปล่อยให้เลือดแบบอาบอย่างนั้นอะหรือว่าไม่กล้าทำเนี่ยหรอ ไม่ใช่เหรอ ตอนที่ประจานคือทำแผลทำอะไรเสร็จแล้ว จริงอะ พันแบบผ้าก๊อซมาแต่แบบเลือดมันก็ยังซึมออกมา แต่ฉันมาเห็นเหมือนแบบเลือดอาบอะ ใครจะมาไม่ใช่ อ๋อโอเคเนี่ยทุกคนอาจจะเกือบเข้าใจผิดนะแบบเบมโรงเรียนไปแล้วนะอ๋อน่าจะจำผิด อาจจะแบบพันมาแล้วแต่แบบมันฉีกไง ก็เลยทำแค่แบบปฐมพยาบาลเบื้องต้น เราก็ต้องแบบไปที่โรงพยาบาลไปเย็บ2 เข็ม You're the best จำไม่ได้ thank แล้ you วว่าหูข้างไหน พวกคุณ2 คนคบกันอยู่เหรอฮะ ใช่ครับ พวกเราเป็น we are a couple อันนี้เหนื่อยอยู่นะแบบในส่วนของคุยอะเหนื่อยไหม I want to sleep but I still want to watch your life อ้าวแล้วทำไมไม่เย็บก่อนค่อยเอามาบ่นคะ โอ้โหถ้าเย็บก่อนอาจจะต้องน่าจะบ่นในส่วนของแบบอาทิตย์หน้าในการเรียนเลยอะไรอย่างงี้ ในส่วนของแบบเหมือนเป็นกฎเลยตอนนี้หน้าเหมือนกันมาก ใครเป็นกฎอะไรย้อนเหรอ ไม่รู้ แสบ ว่า คอเหรอ ไม่ได้กดไหลย้อนแต่หมายถึงว่ามันเหมือนมีลมอะมีกด หน้าเหมือนกันมาก เล่นซีรีส์เรื่องล่าสุดคือเรื่องอะไรคะ อยากไปตามดูมากๆ อ่ะ เรามาพักแบบเมาส์มอยเนาะแบบ แนะนำตัวเองอีกสักรอบหนึ่งสำหรับใครที่แบบเข้ามาแล้วแบบมาดูพวกเราอยู่แล้ว ยังไม่รู้จักพวกเรานะครับ สวัสดีนะครับ พวกเราเป็นฝาแฝดชื่อป้านและปลายนะครับ ก็พวกเราก็เคยเล่นซีรีส์วายมาก่อนนะครับ อยู่ค่ายก้าวหน้าโปรดักชันนะครับ ตอนนี้มีผลงานชื่อเรื่องว่าไอโนะคิเซสึฤดูกาลแห่งรักนะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Season of Love in Shimane นะครับ ก็ออนแอร์ในวิวนะครับ สีเหลือง ทุกคนสามารถไปย้อนดูกันได้ แล้วก็โปรเจกต์ล่าสุดนะ For Destiny เป็นเรื่อง4 เรื่องราวแห่งโชคชะตานะครับก็จะมี 4 เรื่องด้วยกันนะฮะจะเป็น The Last Night คืนสุดท้าย Red Moon and Wine นะครับคืนจันทร์เลือด แล้วก็อานินฮาร์ทหัวใจฮารัน แล้วเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องบัตไฟเตอร์สังเวียนที่รัก ซึ่งป้าเนี่ยจะเป็นเล่นเรื่องแรกกับพี่นะครับพี่เอกภพเล่นคู่กันนะเป็นซีรีส์ผีสามารถไปดูกันได้นะครับชื่อเรื่อง เป็น ว่า วายผี ใช่ ชื่อเรื่องว่า The Last Night คือสุดท้ายนะครับ หรือว่าเข้าไปในวิวนะครับ แล้วพิมพ์ได้เลยว่า For Destiny ก็จะขึ้นมาทั้งหมดให้ดู คือมันเป็นเหมือนรวมเป็นเรื่องเดียวกันเลย4 เรื่องนะครับ ก็คือจะเป็นตอนๆไป คือ The Last Night ก็คือจะอยู่ตอนแรก แล้วก็ Red Moon and Wine จะอยู่ตอนที่ 2 แล้วก็ Anin Heart นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ปายเล่นนะครับ กับน้องพีเจนะครับ อานินทาหัวใจฮารันจะอยู่เรื่องที่ 3 นะครับ ก็ฝากไปดูกันได้นะครับสำหรับใครที่แบบเพิ่งมาดูจักเพิ่งมาค้นพบพวกเราทั้ง 2 คนก็ฝากซัพพอร์ตใครแบบชอบพวกเราทั้ง 2 คนนะครับ ก็ ครับผม เอ็นดูพวกเราด้วยนะครับฝากด้วย แล้วก็สามารถไปเข้าดอมบ้านได้นะครับไม่รู้ตอนนี้แอดมินยังอยู่หรือเปล่านะครับ น่าจะยังอยู่ เพราะว่า วันนี้แอดมินดูยาวอยู่กันนะ แล้วก็พวกเราปกติจะมาไลฟ์ร้องเพลง
บ่อยๆนะครับแต่วันนี้เป็นในส่วนของแบบเมาฉ่ำมากมีใครอยากฟังเพลงบ้างไหมเดี๋ยวแบบอาจจะพักเบรกร้องเพลงให้ทุกคนฟัง พักเบรกเล่าแล้วก็มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังไม่ใช่พักเบรกร้องเพลง ก็พักเบรกไปร้องเพลงนี่จ้ะ from Brazil for Interfan that everyone just know us we have a series in view you can watch for now on view the series the name is I know Kisesu ฤดูกาลแห่งรัก Season of Love in Shimane and พี่ป้าน The Last Night and me Anin Hat yeah from For Destiny Project in view as well you can search แต่บราซิลน่าจะดูได้นะไม่รู้น่าจะต้องดู from YouTube YouTube มีด้วยเหรอ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ You are a couple no ทำไมพูดภาษาเก่งจัง จริงๆไม่เก่งเลยอ่ะได้แค่นี้แหละแบบพื้นฐานที่แบบเราสามารถสื่อสารได้นะครับ No we are not a couple we just brother older brother and younger brother yeah พี่ปาย is younger than me just 10 minutes yes twin yeah we are have twin watch all of them and I will watch again thank Thank you for you. your supporting yeah love you too love you so much วันนี้ปีที่แล้วเป็นวันที่ตามเกรดร้องไห้4 เวทีนะสนุกนะอยากมีแบบนั้นอีกอ่ะ พูดถึงเรื่องเพลงในซีรีส์ก็ร้องเพลงซีรีส์ไปเลยดิถ้างั้นนะ Okay for now we have a break for talking about the for story talk a lot yeah so every that I came to life normally we singing always but for now today we talk a lot because of today we have a lot of story to to talk a lot with you guys but for now we have a break talking Yeah. and sing and switch to singing and Yeah. we have like 20 minutes left before we go and after that you're gonna sing for you guys and this song is the original theme song from Anin Hat that is series I play with PJ so the name is อาจเพราะนะครับเพลงนี้เป็นเพลงประกอบซีรีส์อนินฮาร์ดหัวใจฮารันนะครับฝากทุกคนไปดูกันด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับจบลงอย่างนี้ได้อย่างไรเธอเองก็คงถามใจตัวเองเหมือนฉันลงว่าเราไม่รักกันหรือเพราะอะไรเพราะเราคงเหนื่อยแล้วเพราะเราเบื่อจนมีน้ำตาทั้งที่รักกันแต่ว่าเพียงแค่นั้นยังไม่พออาจเป็นเพราะใจก็อยากจะพักอาจเพราะว่าคำว่ารักของเรามันนานเกินกว่าที่เธอและฉันจะประคองมันไปด้วยกันได้ไหมจ
ต้องทนฝืนใจกันอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่รักกันเธอก็รู้ใช่ไหมอาจเป็นเพราะว่าเราคงเหนื่อยล้าอาจเพราะเราเบื่อจะมีน้ำตาทั้งที่รักกันแต่ว่าเพียงแค่นั้นมันไม่พออาจเป็นเพราะว่าใจคงอยากจะพักอาจเพราะว่าคำว่ารักของเรามันนานเกินกว่าที่เธอและฉันจะประคองมันไปด้วยกันได้ไหมมันคงง่ายกว่าถ้าเราจะจบกันตรงนี้ฝากไปดูกันด้วยนะคะฝากซัพพอร์ตด้วยนะ One, two, จะเป็นเพราะว่าเราคงเหนื่อยล้าอาจเพราะเราเบื่อจะมีน้ำตาทั้งที่รักกันแต่ว่าเพียงแค่นั้นไม่พออาจเป็นเพราะใจคงอยากจะพักอาจเพราะว่าคำว่ารักของเรามันนานเกินกว่าที่เธอและฉันจะไปคล้องมันไปด้วยกันได้ไหมเราขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จอย่างมาก เมื่อกี้พี่ดาวเข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ดาว สวัสดีพี่ดาวนะครับ เสียงของคุณสมบูรณ์แบบมาก thank you อุ้ยพี่เก่งส่งไว้มาก ขอบคุณนะคะพี่เก่ง love everyone ความหมายดีมากๆค่ะขอบคุณพี่หมุนเล็กนะครับ Good to see you ฉันขอไปนอนก่อนนะ เพราะพรุ่งนี้มีเรียน โอเค see you next live Nesa อยากให้เพลงนี้ไปต่อจัง อยากเหมือนกันหวังว่า จะมีสักโอกาสได้ให้เพลงนี้ไปต่อนะครับ Do you have any series coming up this year? For now, we have not a plan. Yeah, just looking forward for the future. In the future, that this project gonna happen. พี่ปานง่วงแล้ว พี่ปานง่วงบ่อยมากอยากร้องเพลงเนี่ยลองดูไหมทุกคนรู้จักเพลงนี้ไหมรู้จักสิเมื่อวันเจอพี่ๆที่งานเกษตรแฟร์ด้วยแต่ไม่กล้าทักที่หลังทักได้เลยนะครับพี่มันต้องการพักผ่อนครับ มาแล้วค่ะสวัสดีคุณสุภานะครับพวกคุณดูเหมือนนักแสดง BL เลย Yes we are BL actor กลับมายังทันวันนี้มาสักพักหนึ่งครับสวัสดีนะครับวันนี้ลงไลฟ์ประมาณสัก5 ทุ่มไม่เหมือนเด็กดื้อยิ่งห้ามเหมือนยิ่งเยอะ
ก็ผลโหวตทุกคนบอกว่าให้พัก มันก็รู้สึกว่า อุ๊ยมีกำลังใจเลยอะ จริงๆนะ ตอนแรกอะคือแบบ คือตอนแรกอะคือวันนี้คือแบบออกไปข้างนอกมาใช่ไหมแล้วก็แบบกลับมาถึงบ้านก็คือแบบเย็นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งทำคลิปไอ้ที่ทุกคนเห็นว่าแบบเป็นอะไรกันนั่นแหละ มันเป็นยังไงซีอะแล้วก็แบบรีบลง แล้วก็แบบกำลังจะออกกำลังกายแหละสักพักแม่โทรมาว่าแบบทำอะไรอยู่ลูกพาแบบหลานไปแบบเซเว่นหน่อยแล้วเราก็แบบว่า ฉันอยากไปฉันแบบอยากออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่สรุปก็คือต้องพาหลานไปแล้วก็แบบพอกลับมาถึง ก็เลยแบบไม่อยากออกแล้วแบบคือฟิลมันมาตอนนั้นนะก่อนที่จะออกไป แล้วพอกลับมามันก็แบบขี้เกียจแล้วแบบนอนแบบกำลังนอนแบบนอนทำใจอะว่าจะออกดีไหมอะไรเงี้ยแล้วสักพักก็แบบ ไม่มีกำลังใจในการออกเลยอะลองแบบถามทุกคนดูซิว่าทุกคนเขาอยากให้เราออกไหมอ่ะ แล้วผลปรากฏมาว่าแบบทุกคนให้พัก แล้วอยู่ดีก็แบบเฮียไม่ได้แล้วทำไมทุกคนอยากให้พักวะ ไม่ได้ ออกเลยอะไรส่วนโพสุด ฉันก็คงไม่เสียเธอไปใช่ไหมไว้ฉันก็ไม่รู้จริงๆว่าเพราะอะไรที่ทำให้ฉันได้ทำลงไปฉันไม่ได้ตั้งใจหรอกไม่ได้ตั้งใจบอกสิ่งที่อยู่ในใจไว้อาจเป็นลมหรือพาดวงใจทำให้ฉันได้พ้นความในใจทั้งที่รู้ตัวดีได้แค่เพียงทิศดีแต่มันหยุดไม่ไหวนาทีที่ไม่ทันได้ห้ามใจลืมตัวเพราะพูดคำว่ารักไปความจริงที่มันนั้นเสียใจถ้าวันนั้นฉันไม่ได้พูดว่ารักฉันก็คงไม่เสียเธอไปใช่ไหมจะเพื่อนคนนั้นเธอสนความรู้สึกว่าฉันยังคงไม่ได้มีเธอข้างๆกันไม่ใช่เราเลยอ่ะก็คุณเป็นนนท์ ไม่มีเธอจะพูดคำนั้นขอโทษได้ไหมที่เพลอเธออย่างนั้นช่วยลืมได้ไหมไอ้คำว่าฉันรักเธอเนี่ยอันนี้ มีวันเวลาขอโทษจริงๆที่คิดไปเกินเพื่อนธรรมดาขอโทษที่ทำให้เธอลำบากคงไม่ได้เจตนาเข้าใจที่เธอยังช้าคงเธอได้ทำได้แค่ภาวนา Please ถ้าวันต่อไปเราได้พบกันจะทำเป็นลืมเรื่องเราวันนั้นโปรดอภัยได้ไหมเธออย่าให้ฉันต้องเสียเธอแค่พูดคำนั้นนาทีที่ไม่ทันได้ห้ามใจลืมตัวเพราะพูดคำว่ารักไปความจริงที่ฉันเองต้องเสียใจถ้าวันนั้นฉันไม่ได้พูดว่ารักฉันก็คงไม่เสียเธอไปใช่ไหมถ้าเพื่อนคนเดิมเธอซ่อนความรู้สึกไว้ฉันยังคงไม่มีเธออยู่ข้างๆกันเธอให้ฉันได้ย้อนวันเวลากลับไปไม่มีเธอจะพูดคำนั้นขอโทษได้ไหมที่พลาดทำอย่างนั้นช่วยลืมได้ไหมไอ้คำว่าฉันรักเธอฉันก็คงไม่เสียเธอไปใช่ไหมยึดเป็นข้างนี้ย้อนเวลากลับไปไม่มีเธอจะพูดคำนั้นขอโทษได้ไหมที่พาทำอย่างนั้นช่วยได้ไหมไอ้คำว่าฉันรักเธอขอโทษจริงๆที่เธอไม่อาจย้อนมันเลยขอโทษจริงๆที่คิดไปเพื่อนธรรมดาขอโทษที่ทำให้เธอลำบากก็ไม่ได้เจตนาเข้าใจที่เธอยังช้าก็จะทำได้เพียงแค่ภาวนา
ช่ป่าวะ ไม่รู้ร้องมั่วก็คือแบบ เหมือนพูดแล้วแบบเสมหะมาตอนเนี้ย ได้ภาวนา เหมือนวันนี้เป็นวันที่ไม่ควรร้องเพลงนะครับ โอเคไปแล้วใช่ไหมน้องโดนัทบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย พัก ค ผ่อน รับ นะเอาไว้มาเจอกันใหม่ โฮลามาเลีย What that mean from Hola Malia Cheer วันนี้เราร้องเพลงอะไรบ้างนะ ก็อยากร้องต่ออยู่นะ แต่แบบ อยากร้องอะแต่แบบเสียงอุ้ยวันนี้คนกดหัวใจให้เยอะจังอะหรือว่าคุณแค่คุณคนเดียวก็แบบล่อไปแบบ90ละ 90K อะนะ ใช่ เวอร์ พี่ป้ายของว่างมากใช่ไหม คุณพูดภาษาโปรตุเกสบราซิลได้ไหมไม่ได้ we cannot speak Portuguese Salamet Malam สมัยมาลามเอ้ยเพิ่งสังเกตใช่ไหมมันแสน พี่ป้ายเป็นไงครับ มันดี มันดีขึ้นเหรอ มันตีขึ้น ใช่ครับ มันเหมือนมีกรด มีลมในกระเพาะตอนนี้นะครับ เหมือนอาหารไม่ย่อย ไปกินอะไรมาในสวน ก็กินเหมือนที่เธอกินก็ต้องก๋วยเตี๋ยว อะไรเยอะแยะมากมายไก่กล่อง เลย ขอโทษได้ไหมเพื่อทำอย่างนั้นอย่าลดกฎไหมครับ น่าสนใจเพลงอะไร ต่อไปเพลงนี้นะครับ หรือเอาหลักแทนไหม เรามาร้องเพลงประจำบ้านนะครับ พี่ปลายสายมูพี่ส่งไปให้แล้วนะ จริงเหรอ ส่งมาที่เดิมใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับ พี่เจียบไว้เดี๋ยวไปเอานะครับ ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไรก็มีอาจขวางทางของหัวใจต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่รักกว้างกว่านั้นรักไม่เคยแพ้อะไรทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกันแล้วที่จบลงคงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้ภัยก็คือเธอไม่ต้องการเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจตราบใดที่เธอจะรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันยังมีไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตได้ขีดที่เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านั้นฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใดตราบเท่าที่หัวใจฉันมีเธอไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องใดๆแค่จับมือกันไว้เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้ภัยก็คือเธอไม่ต้องการเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจได้ที่เธอ
จะรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตได้ขีดที่เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านั้นฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอมีแพ้สิ่งใดจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอมีแพ้สิ่งใดรักแท้นะครับ ทุกคนคือรักแท้นะครับ Nice Singing ไอดอลตัวจริง พี่ปาล์มไปแล้วเหรอครับพอมากครับรักแท้ดูแลไม่ได้ ฮะ อันนี้ก็คือเพลงรักแท้นะฮะ สวัสดีจ้าพี่ดี พี่ดีสวัสดีครับ ตอนนี้พี่ดีอยู่พัทยาหรือเปล่าครับ พี่ดีไหนอ่ะ พี่ปันไม่อาจจะไม่ค่อยคุ้นตอนนั้นพี่ดีตอนที่ไปงานที่พัทยางานดูหนังอะนะดูหนังแล้วที่พี่ดีเป็นแฟนคลับของพี่เจอ๋อแล้วก็พี่ดีก็เอาแบบช่อดอกไม้มาให้พี่ปายด้วย ก็เลยแบบจำพี่ดีได้นะครับ ว่าพี่ดีมาทักเด็กน่ารักหรอกค่ะฝากพี่ดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยากฟังเพลงอะไรกันอีก เพลงนี้มันต้องมาแล้วพี่ปันง่วงอีกแล้วอะ เป็นฝาแฝดเหรอครับ ใช่ครับ มาฟังร้องเพลงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาเมาต่อ จะรอทิ้งคืนในวันเกิดเธอทุกๆปีอยากจะเป็นคนรักที่อวยพรตั้งแต่นาทีที่เริ่มวันใหม่จองที่นั่งข้างคนขับให้เธอทุกวันไม่ว่าจะไกลเท่าไรไม่หวั่นเธอมีเธอไปด้วยกันคงดีปฏิทินจะมีอีกหลายวันสำคัญให้เราใช้ด้วยกันหากว่าเธอตกลงวันนี้คงเป็นวันรักของทุกวันเธอว่าวันก็รักเราจะเป็นวันที่เท่าไรวันใดที่ได้สมกันพูดว่ารักตลอดไปเมื่อไรที่รักยาวนานจนมอบเป็นแทนรักนิรันดร์เธอวันรักของเธอกับฉันเริ่มวันนี้เลยได้ไหมมองหน้าเธอเป็นคนสุดท้ายในทุกคืนและเพื่อเจอเธอฉันจะรีบตื่นต่อให้เมื่อคืนฝันดีเพียงใดอยากเดินข้างเธอจนวันที่เดินแทบไม่ไหวอยากจะใช้ทุกชั่วโมงที่มีเก็บทุกนาทีไว้ให้คิดเธอปฏิทินจะมีอีกหลายวันสำคัญให้เราใช้ด้วยกันหากว่าเธอตกลงวันนี้คงเป็นวันรักของทุกวันเธอว่าวันครบรอบเราจะเป็นวันที่เท่าไรวันใดที่ได้สวม
ไปยิ่งไรที่รักยังไงจนหมดหวังฉันรักนิรันดร์เธอวันแรกของเธอกับฉันแล้ววันนี้เลยได้ไหมได้ไหมเธอว่าวันครบรอบจะเป็นวันที่เท่าไรวันใดที่ได้สวมกอดพูดว่ารักตลอดไปวันใดที่รักยังไงจนหมดวันฉันรักนิรันดร์เธอวันแรกของเธอกับฉันเริ่มวันนี้เลยได้ไหมเย่เย่ลองนับหนึ่งแล้ว ใครอ่ะ แล้วเด็กก็ตาใสเหมือนเดิม แต่พี่ป้านพี่ไม่ไหวแล้ว ใครอะคืออะไร จันจิราเหรอ You got cute voice guy อุ้ยอะไรของฉันวะเนี่ย อันนี้รู้ว่าพี่ อ่ะร้องไหวไหมวันเนี้ยรู้นะว่าเพลงนี้มีคนชอบนะครับ ก็เลยจัดให้1 เพลง ทอไม่ได้จริงๆว่าพรุ่งนี้เป็นไงและจะนานเท่าไรที่เราได้มีกันอาจแค่เสี้ยวนาทีอาจเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานอาจดูไม่จำเป็นสิ่งที่ฉันทำไปแต่เวลาที่มียังเหลือเท่าไรคงไม่มีใครรู้เลยว่านานแค่ไหนอย่าบอกว่ารักเท่าที่ใจรู้สึกจะกอดเธอไว้เท่าที่ใจต้องการจะทำให้ทุกช่วงเวลาที่ผ่านมีความหมายเราจากตรงนี้จะไม่ปล่อยให้ทุกวินาทีผ่านไปยิ่งนาฬิกามันเดินเร็วเท่าไรก็ยังต้องรักมากขึ้นเท่านั้นเพราะทุกวันจากนี้ฉันก็ไม่รู้เลยว่านาทีไหนที่มันจะเป็นนาทีสุดท้ายอยากจะแน่ใจว่าจะไม่เสียดายเลยสักวินาทีเมื่อวันเวลาไม่อาจย้อนกลับมาไม่อยากเสียดายวันที่ออกมาสิ่งที่ฉันจะทำไม่ใช่แค่ภาวนาจะบอกเธอว่ารักเท่าที่ใจรู้สึกจะกอดเธอไว้เท่าที่ใจต้องการเธอจะมีทุกช่วงเวลาที่ผ่านมีความหมายเริ่มจากตรงนี้จะไม่ปล่อยให้ทุกวินาทีผ่านไปยิ่งนาฬิกามันเดินเร็วเท่าไรก็ยิ่งต้องรักมากขึ้นเท่านั้นเพราะทุกวันจากนี้ฉันก็ไม่รู้เลยว่านาทีใดที่มันจะเป็นนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายอยากจะแน่ใจว่าจะไม่เสียดายเลยสักวินาทีฉันนั้นจะใช้ทุกนาทีจากนี้มีความหมายจะทำให้มันสวยงามที่สุดจนวันสุดท้าย
จะเป็นนาทีสุดท้ายอยากจะแน่ใจว่าจะไม่เสียดายเลยสักวินาทีไม่เสียดายจนนาทีสุดท้ายจะไม่เสียดายจะไม่เสียดายเลยสักวินาทีใส่เต็มมาก ใคร ทำไมถึงอย่างนั้นนะทำไมต้องใส่เต็มขนาดนั้น พี่เจบอกพี่บ้านตั้งใจร้องมาก เพลงนี้มันร้องยากนะครับ อาจจะต้องแบบใช้แบบพลังแบบ ให้มันพุ่งออกมาจากกระบั ก้ ง น ลม บึ้งนะฮะ ก้นบึ้งส่วนหัวใจนะฮะ เราจะอยู่กันอีกประมาณ9 นาทีนะครับ ครบ2 ชั่วโมงพอดี เต็มสุดๆ พลังสุดๆ แล้วพอได้อยู่ไหมอ่ะ I love to hear you play the guitar มาลองให้ฟัง พี่ดี ที่พัทยาได้ไหมจ๊ะ รอฟัง โอ้ยมีโอกาส ไม่มีโอกาสได้ไปแบบ จะยังไงดีล่ะ อยากแบบร้องไห้เถอะร้องไห้ทำไมพี่เก่ง พี่ดีจ้างน้องหนูเลย สวัสดีทุกคนนะครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อินไว้ทำไมอ่ะ พี่แบมได้กดอินไว้ทำไม ไม่ได้กด อะไรของเธออะจะดู รู้นะว่ามีพายกระซิบท้ายสุดท้ายใช่ ตอนนี้เราเหลือประมาณ8 นาทีนะครับ เราจะครบ2 ชั่วโมงแล้วก็จะลงไลฟ์กัน แล้วก็จะมากันอีกทีนึงเป็นในส่วนของวันพรุ่งนี้ ใช่ไหม ใช่ พรุ่งนี้เราจะมากันประมาณ3 ชั่วโมงนะครับฝากทุกคนแบบ อยากนี่ อันนี้แบบทอแล้วนะ วันนี้มา2 ชั่วโมง แต่แบบแป๊บเดียวนะถือว่านานไหม จ้างได้จ้าขอให้มาเถอะ โอ้โหสงสารพี่ป้านเถอะพี่ปลาย โถมันอะไร พี่ป้านอ่ะ อ่อนหัดเนาะสมัยนี้เขาต้องแบบฝึก ฝึกไลฟ์แบบนานๆนะครับ เพราะว่าวันนั้นอะไลฟ์คนเดียวแล้วแบบทำลายสถิติทุกคนเลยนะครับ แล้ววันนั้นเป็นวันเดียวที่ไม่ได้ร้องเพลงสักนิดเดียวเลยด้วย ใช่ไหมพี่เก่ง แล้วแบบคนดูไม่ได้เยอะด้วย คนดูแบบล่วงลงไปถึงแบบ10 กว่าคนก็มี แต่ก็ยังไลฟ์อยู่อย่างนั้น จนมาถึงแบบตอนสุดท้ายคือแบบคนดูแบบ ก็ขึ้นมาประมาณ50-60 คนอยู่นะ50-60 คน คุยตั้งแต่เกิดจนถึงป ใช่ .5 ตั้งแต่เกิดเหรอ แล้วก็แบบ แล้วก็กำลังจะลงไลฟ์ ขอเพลงไว้ล่วงหน้าสำหรับพรุ่งนี้เลยได้ไหม ขอ ลง ได้นะครับ ถ้า ขอ สม ได้ ม เล ติ ย ว่าฝึกทันหรือว่า อาจจะเป็นถ้าเป็นพรุ่งนี้น่าจะเป็นเพลงที่แบบเราสามารถแบบร้องได้อยู่แล้วนะพี่ดี มีคนขอมาว่า play guitar please อ่ะ เราจะมาเล่นกีตาร์ให้ฟังเป็นเพลงสุดท้ายก่อน ลาจากกัน ไม่ ใน ขออันนี้ ค่ำ ก่ คื อน นนี้นะครับ เพลงจีน เพลงจีน เพลงขั้นเหรอ เพลงขั้นโฆษณาเหรอ ถ้า
าเป็นเพลงกีตาร์แล้วแบบเรารู้สึกว่ามันโซจึ้งอ่ะมันต้องเป็นอันนี้ปะแล้วแบบทุกคนรู้จักเพลงอะไรเราโฆษณาแป๊บหนึ่งนะในส่วนของคอร์ดพอไหมทุกคนเพลงสุดท้ายแล้วนะครับทุกเรื่องราวที่ผ่านทุกคำคืนผ่านไปวนแบบนี้เรื่อยไปไม่มีคุณค่าอะไรเมื่อมีเธอเข้ามาฉันก็เริ่มเข้าใจเวลาที่ผ่านมาเพื่อรอเจอเธอใช่ไหมหากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้กันเรื่อยไปหากวันนี้เรายังคงจับมือกันเรื่อยไปถ้าโลกทั้งใบมันดับสลายลงก็คงไม่เป็นไรแค่เธอแค่มีเธอไม่ว่าจะโลกที่ไร้เราเดียวแต่ว่าสองเราจะก้าวไปนานเท่าไรพบกับฉันในคืนแค่นี้ได้มีแค่เรา What do you say เรื่องราวในอดีตแผลที่ใครทำไว้ภาพเหล่านั้นในใจค่อยๆลืมจากไปขอแค่มีเธออยู่ข้างกันได้ไหมให้ลองรักด้วยฉันคิดว่าพอเธอไว้หากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้นานเรื่อยไปหากวันนี้เรายังคงจับมือกันเรื่อยไปถ้าโลกทั้งใบมันดับสลายลงก็คงไม่เป็นไรแค่เธอแค่มีเธอไม่ว่าจะโลกที่ไปต้องเดินไปว่าสองเราจะก้าวไปนานเท่าไรพบกับฉันในค่ำคืนนี้มีแค่เรา What do you say I just wanna stay แค่มีเธอข้างกัน I will be okay ให้ตัวฉันมีเธอเคียงข้าง just wanna say I just wanna say แค่มีเธอข้างกัน I will be okay ให้ตัวฉันมีเธอเคียงข้าง just wanna say Why don't you stay แค่เธอนะครับ เมื่อกี้แอบเห็นพี่เชอรี่นะครับเข้ามาส่งหัวใจให้นะครับขอบคุณพี่เชอรี่มากๆเลยนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่ากองถ่ายวันนี้หยุด1 วันนี้เนาะพรุ่งนี้ถ่ายวันสุดท้ายแล้วปิดกล้องแล้วใช่ไหมครับพี่เชอร์ไม่รู้อยู่อาจจะไปแล้ว
amazing thank you amazing cover from Why Don't You Stay by Jeff Sutter thank you so much it's the last song for tonight Yeah. see you tomorrow นะครับ yeah The voice sing beautiful thank you so much thank you I want to say to Interfan thank you for your supporting and thank you for your watching us and thank you for your sticker that you sent a lot to us the start until the end thank you for together and see you next live and tonight have a nice and have a good day see you next time we want to hear them sing many times thank you you can No. sing you can listen the next day today tomorrow we're gonna come to live again yeah, yes โอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับวันนี้สนุกมากไว้มาไลฟ์ใหม่นะครับพรุ่งนี้น่าเจอกันแหละคืนนี้นอนหลับฝันดีกันนะคะรักนะคะป้านปายรักเหมือนกันนะครับพี่ป้านอาบน้ำนอนนะครับ ผม กูดไนทุกคนครับขอบคุณทุกสถองขอบคุณทุกสติกเกอร์ทุกของขวัญที่ทุกคนส่งให้เลยนะครับไม่ฝันนะคิดไปเดี๋ยวพี่บอกสายมูนะได้เลยครับบายบายขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะโอ้โหนี่คนกดหัวใจให้เยอะมากจริง See you tomorrow นะครับบายบายเจอกันนะครับ